สนับสนุนโดยยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยขวดสีขาวฝาสีเขียวจากอ้วยอันโอสถสวัสดีครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการถกไม่เถียงครับประเด็นที่จะถกนะฮะต่อเนื่องกันแน่นอนประเด็นของไทยกัมพูชานะครับก็เป็นประเด็นที่เราต้องจับตาอย่างใกล้ชิดนะครับเพราะเราจะต้องเตรียมตัวครับเราไม่รู้นะฮะว่าทางฝั่งกัมพูชาคิดอะไรยังไงอยู่นะครับแน่นอนถกไม่เถียงเราเปิดพื้นที่ให้กับนักวิชาการเองก็ดีนะครับท่านนักการเมืองก็ดีนะฮะรวมถึงทหารเองก็ดีนะฮะให้มาพูดคุยเพื่อที่จะสร้างความเข้าใจให้กับประชาชนในสิ่งที่แต่ละท่านคิดแต่สิ่งสำคัญที่สุดนะครับเราต้องแสดงความเป็นหนึ่งเดียวให้กับชาวกัมพูชาได้รับทราบนะครับว่าเราไม่ยอมนะให้ใครมารุกรานเรานะครับวันนี้ฮะผมได้รับเกียรติเป็นอย่างสูงนะครับท่านแรกครับท่านเป็นอดีตเจ้ากรมกิจการชายแดนทหารนะครับและอดีตปลัดกระทรวงกลาโหมนะครับท่านพลเอกนิพัฒน์ทองเล็กครับสวัสดีครับท่านครับสวัสดีครับทีมครับส่วนอีกท่านนึงครับสสบัญชีรายชื่อและรองหัวหน้าพรรคประชาชนนะครับคุณรังสิมันต์โรมครับสวัสดีครับคุณโรมครับสวัสดีครับขอบคุณทั้งสองท่านนะฮะที่ให้เกียรติรายการถกไม่เถียงนะครับมีหลากหลายประเด็นที่อยากจะ cover จริงๆอยากจะพูดคุยกันจริงๆเลยนะครับมุมของทหารแน่นอนนะฮะท่านนิพัฒน์นะก็มีมุมมองที่จะเกี่ยวข้องกับการป้องกันตัวเองว่าเราจะป้องกันประเทศของเราอย่างไรกับสิ่งที่กัมพูชาทำแต่ในเวลาเดียวกันคุณรังสิมันต์เองนะฮะก็มีการวิเคราะห์ว่าเอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะที่เขาอยู่ดีๆหยิบยกประเด็นเรื่องของทหารเรื่องของความไม่สงบเรื่องของทุ่นระเบิดเพื่อที่จะเบี่ยงเบนความสนใจเกี่ยวกับเรื่องของสแกมเมอร์หรือเปล่าเพราะอันนี้เป็นหัวใจกล่องดวงใจของเขาถูกต้องไหมครับเดี๋ยวมาวิเคราะห์กันแต่ก่อนที่จะไปตรงนั้นครับผมต้องบอกงี้ก่อนนะว่าท่านนายกรัฐมนตรีท่านอนุทินชาญวีรกูลนะครับท่านได้ลงพื้นที่ไปเมื่อวานนี้มีหลายภารกิจด้วยกันนะครับ3ภารกิจหลักๆเลยนะฮะท่านก็เป็นประธานที่ประชุมสมชนะฮะเกี่ยวกับปัญหาชายแดนไทยกัมพูชานะฮะโดยเฉพาะกรณีนะที่มีการเหยียบทุ่นระเบิดนะที่เราต้องเสียขาไปอีกหนึ่งข้างนะฮะเป็นรายที่7ของประเทศไทยซึ่งมีมติระงับนะฮะการปฏิบัติตามปฏิญญาสันติภาพไทยกัมพูชาอันนี้คือท่าทีที่ชัดเจนแล้วนะครับทำอย่างนี้ไม่ได้ระงับก่อนนะครับภารกิจที่2ครับท่านไปนะตรวจเยี่ยมแล้วก็ฟังการบรรยายสรุปสถานการณ์ภูมะเขือที่อำเภอกันทรลักษณ์นะครับจังหวัดศรีสะเกษระหว่างลงพื้นที่ตรงนี้คุณผู้ชมครับอยากให้ทีมงานของผมนะเตรียมภาพที่ท่านขึ้นไปร้องเพลงชาติและไปยืนอยู่บนภูมะเขือผมว่าภาพนี้คือแสดงความชัดเจนแล้วก็เป็นสิ่งที่เราเรียกร้องมาตลอดว่าเราอยากให้นายกรัฐมนตรีของเราแสดงท่าทีแข็งขันแข็งกร้าวไปดูครับด้วยร่วมไม้รักสมัครที่ไทยนิรักสงบแต่ที่รบไม่ขาดเอกราชจะไม่ให้ใครคงทีสละเลือดทุกชาติเป็นชาติเพลงถ้าเลิกประเทศชาติไทยเราเร่มีชัยชโยและอีกภารกิจหนึ่งที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้ปฏิบัตินะฮะก็คือไปเยี่ยมทหารที่ได้รับการบาดเจ็บนะครับคุณผู้ชมผมเอาประเด็นแรกก่อนนะครับภาพเมื่อสักครู่นี้ที่ท่านอนุทินนะร้องเพลงชาติแต่ในเวลาเดียวกันท่านให้สัมภาษณ์หลังจากนั้นด้วยนะครับแล้วท่านพูดชัดเจนแต่ในมุมของทหารก่อนนะครับขออนุญาตคุณรังสิมันต์นะฮะคุณท่านพลเอกนิพัฒน์ครับท่านมองภาพที่ออกมาแบบนี้ท่าทีของท่านนายกรัฐมนตรีที่ขึ้นไปแล้วเป็นผมเชื่อว่าน่าจะเป็นความกำลังใจให้กับผู้ที่ปฏิบัติงานอย่างแน่นอนแต่ในมุมของท่านมองไงครับขอบคุณนะครับคุณติมที่ถามประเด็นนี้ครับไม่ต้องแปลมากการแสดงตนของนายกรัฐมนตรีผู้นำประเทศในพื้นที่สำคัญทหารเรียกภูมะเขือตรงนั้นว่าเป็นคีย์เทเรนนะครับภูมิประเทศสำคัญมันคือการประกาศความชัดเจนการประกาศจุดยืนการประกาศท่าทีที่ชัดเจนของรัฐบาลไทยนั่นหมายความว่าการปฏิบัติของทุกภาคส่วนนะครับคือกองทัพแล้วก็ภาคประชาชนรวมทั้งฝ่ายปกครองและต่างๆเหล่านี้ชัดเจนที่สุดแล้วไม่มีอะไรชัดไปกว่านี้แล้วว่ามันหมายความว่าอะไรยังไงตรงนี้นะครับตอบคำถามตรงนี้ก่อนว่านี่คือครั้งแรกที่ผู้นำประเทศขึ้นไปบนภูมิประเทศตรงนี้นะครับซึ่งเป็นภูมิประเทศที่เราแย่งนะครับไม่ใช่แย่งนะครับหมายความว่าดำเนินการตอบโต้นะครับแล้วก็นำพื้นที่อันนี้มาอยู่ในการดูแลของเราตรงนี้นี่เป็นความชัดเจนครับเป็นสัญญาณที่ส่งไปให้กัมพูชาได้เห็นด้วยหรือเปล่าแบบนี้ อีกคำหนึ่งที่จะต้องใช้ตรงนี้คือคำว่าเอกภาพนะครับไม่มีคำตอบ
หรือไม่มีคำถามอื่นแล้วที่จะต้องมาถามกันอีกว่าทำอะไรจะทำอะไรไหมครับปัญหาที่เกิดขึ้นต่อไปข้างหน้าจะทำอะไรยังไงการปรากฏตัวตรงนี้คือการชี้ชัดแล้วว่าใครจะต้องทำอะไรผมพูดต่อไปเลยอีกนิดเดียวเชิญครับเชิญเลยครับเชิญท่านการที่กำลังทหารขึ้นไปอยู่บริเวณชายแดนทั้งหมดรอบประเทศเนี่ยทั้งหมดมันมี7กองกำลังนะครับเอาเป็นว่ากองกำลังที่เราคุ้นขณะนี้ดีที่สุดก็คือกองกำลังสุรนารีที่อยู่ในกองทัพภาคที่2ถัดลงมาก็คือกองกำลังบูรพาทัพภาค1แล้วก็ลงไปทางใต้หน่อยนะครับกองกำลังชายแดนจันทบุรีตราดทั้งหมดเนี่ยมันอยู่ในแผนที่ว่าเนี่ยกองทัพเรียกว่าแผนป้องกันประเทศภารกิจชัดเจนที่สุดนะครับว่าเอากำลังทหารขึ้นไปนับหมื่นที่ขึงชายแดนเนี่ยไปป้องกันประเทศมันมีความชัดเจนอยู่แล้วผมก็เคยอยู่ในแผนนี้นะครับเมื่อตอนรับราชการใหม่ๆจบรับราชการเนี่ยครับตาพระยาวัฒนานครคลองหาดอรัญญประเทศผมก็อยู่แถวนั้นโอเคนะครับทั้งหมดไม่ต้องถามเลยว่าถ้าสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นเนี่ยจะต้องทำอะไรนะครับแต่หากแต่ว่าเมื่อท่านนายกรัฐมนตรีไปปรากฏตัวตรงนี้แล้วก็ไปพูดด้วยประกาศด้วยตรงนี้ยิ่งชัดใหญ่นี่คือจังหวะและเวลาที่เหมาะสมสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่กองทัพผมคิดว่าเป็นเวลาที่เหมาะสมที่จะตอบโต้ตรงนี้ผมใช้คำว่าตอบโต้นะครับครับโอเคครับขอบคุณครับท่านรังสิมันต์คิดยังไงกับสิ่งที่ท่านนายกคือเราในฐานะสื่อนะเราก็ตั้งคำถามอยู่ตลอดว่าตกลงท่านจะยังไงมีความชัดเจนยังไงแต่อันนี้สำหรับคุณรังสิมันต์คิดว่านี่คือภาพชัดเจนหรือเปล่าว่าอันนี้คือเอาจริงแล้วจะไม่ยอมละเพราะท่านก็ได้ให้สัมภาษณ์กับประเด็นนี้ด้วยนะเดี๋ยวผมจะเปิดเสียงแต่ท่านรังสิมันต์วิเคราะห์ก่อนครับผมคิดว่าท่านนายกก็คงต้องการที่จะแสดงออกนะครับถึงความแข็งขันแล้วก็คงต้องการที่จะบอกว่าประเทศไทยเอาจริงแล้วไม่พอใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นมากนะครับนั่นคือสิ่งที่ผู้นำประเทศเนี่ยอย่างคุณอนุทินก็คงจะพยายามสื่อสารอย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับนอกจากในเรื่องของความชัดเจนในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกเนี่ยสิ่งที่เราอยากเห็นมากที่สุดอีกสิ่งหนึ่งก็คือความเป็นเอกภาพของหน่วยงานต่างๆโดยเฉพาะในการขับเคลื่อนของสมช.ซึ่งแน่นอนว่ามันจะต้องมีการเตรียมการเนี่ยหลายรูปแบบแน่นอนว่าถ้าหนึ่งเลยต้องประเมินว่าตกลงสถานการณ์จะไปถึงจุดไหนอันที่สองก็คือในแง่ของการเตรียมความพร้อมสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุดอันที่สามนะครับมันอาจจะต้องประเมินสถานการณ์ว่าเรากำลังสู้กับอะไรวันนี้เนี่ยนะครับผมคิดว่าสถานการณ์ที่ประเทศไทยกำลังต่อสู้อยู่เนี่ยมันเราถ้าเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยเขาเรียกว่า hybrid warfare hybrid พี่ต้องเข้าใจแน่นอนกับคำนี้ซึ่งเวลาเราบอกว่า hybrid warfare เนี่ยมันหมายความว่ามันเป็นสงครามลูกผสมที่รัฐอีกรัฐหนึ่งเนี่ยเขาไม่ได้จะใช้แค่กระบวนการทางการทหารเท่านั้นถูกฮะแต่ว่ามันอาจจะใช้เครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์ใช้เรื่องของสแกมเมอร์ซึ่งวันนี้เนี่ยคุณทินต้องเข้าใจว่ากัมพูชาเนี่ยมันเป็นแดนที่มีสแกมเมอร์เนี่ยเยอะมากถูกครับถามว่าเขาจะไม่มีปัญญาในการสั่งให้นักรบไซเบอร์ของเขาเนี่ยโจมตีประเทศไทยแล้วเขาไม่มีศักยภาพในการที่จะสั่งให้พวกสแกมเมอร์ต่างๆในการที่จะหลอกลวงทำลายหลักนิติรัฐเงินเศรษฐกิจของคนไทยในขณะเดียวกันเอาเงินสีเทาทั้งหลายเนี่ยมาซื้อนักการเมืองซื้อตำรวจของประเทศไทยหรอกครับดังนั้นเนี่ยเวลาที่จะมองปัญหาเรื่องนี้ผมคิดว่าเราต้องมองให้มันเห็นว่ามันใหญ่กว่าแค่ปัญหาชายแดนเนี่ยถ้าเกิดเรามองในเรื่องนี้แน่นอนโอเคอาจจะมีการตอบโต้หรือเปล่าอันนี้ก็เป็นเรื่องทางนโยบายจะมีการดำเนินการทางการทูตอย่างไรนะครับเพื่อที่จะทำให้ไม่มีประเทศอื่นเข้ามาเป็นคู่ขัดแย้งกับประเทศไทยเพิ่มอันนี้เป็นเรื่องที่กระทรวงต่างประเทศต้องทำงานให้สอดประสานแต่ความกังวลของผมก็คือว่าไอ้การรับมือกับไอ้ไฮบริดวอร์แฟร์ที่อาจจะมีการใช้สแกมเมอร์เนี่ยเป็นหนึ่งในกลวิธีในการจัดการกับประเทศไทยเนี่ยอันนี้ผมยังไม่เห็นแล้วผมคิดว่าอันนี้น่ากังวลอย่างยิ่งเพราะถ้าเกิดว่าเราไม่มีมาตรการในการรับมือเรื่องนี้ดีๆเนี่ยนะครับผมคิดว่าเราจะเสียหายมากนะครับปัญหาที่มันเกิดขึ้นระหว่าง2ประเทศเนี่ยมันไม่ใช่แค่ปัญหาแนวชายแดนถามว่าทำไมผมถึงกล้าที่จะพูดแบบนั้นเพราะว่าถ้าเราไปดูเนี่ยนะครับข้อตกลงเจรจาต่างๆเนี่ยมันจะมีเรื่องสแกมเมอร์เสมอซึ่งผมเชื่อว่าฝ่ายความมั่นคงก็รู้ว่าเรื่องสแกมเมอร์เนี่ยมันเป็นผลกระทบที่เกิดขึ้นต่อความมั่นคงของเราอย่างรุนแรงนั่นจึงเป็นเหตุผลว่า
เวลาที่เราไปเจรจากับกัมพูชาเนี่ยมันจึงต้องพ่วงเรื่องสแกมเมอร์เข้าไปเพราะถ้าเกิดเราไม่เอาไปพ่วงเรื่องนี้ไปเนี่ยไอความขัดแย้งระหว่างไทยกัมพูชามันไม่มีทางจบฮะดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าในจังหวะนี้เนี่ยนะครับเราต้องมองสถานการณ์ให้ออกว่าเรากำลังมีภัยคุกคามแบบไหนกัมพูชาเนี่ยกำลังใช้มาตรการอะไรมันไม่ใช่แค่มีจรวดมันไม่ใช่แค่มีอาวุธหนักมันไม่ใช่มีแค่กับระเบิดหรือทุ่นระเบิดแต่มันมีสงครามไซเบอร์ที่ทำลายเศรษฐกิจของประเทศไทยอีกด้วยนะครับซึ่งอันนี้มันน่ากลัวมากนะสแกมเมอร์เราพูดความเสียหายนะฮะคุณดิน12 เดือนนับตั้งแต่มีนาคมปีนี้นะครับย้อนหลังไป 1.15 แสนล้านบาทคนไทยข้อมูลที่คอนเฟิร์มไม่ต่ำกว่า 3,000 คนที่เป็นเหยื่อของการค้ามนุษย์ในแง่ของเศรษฐกิจความเสียหายบริษัทต่างๆมากมายไม่ต้องอะไรฮะใจกลางกรุงเนี่ยเราเห็นร้านค้าร้านอาหารที่ผิดสังเกตมากมายหลายคนก็ตั้งคำถามว่าเป็นการฟอกเงินหรือเปล่าไม่ต้องนับว่าร้านของคนไทยอีกกี่ร้านที่เจ๊งกันไปยังไม่นับว่ากิจการของคนไทยถูกซื้ออีกเท่าไหร่นี่ยังไม่รวมไปถึงว่าภาพลักษณ์ของประเทศไทยที่กำลังจะกลายเป็นศูนย์กลางฟอกเงินความเสียหายที่เกิดขึ้นนานับประการไม่สามารถประเมินมูลค่าได้ยังไม่มีนักวิจัยหรือนักวิชาการคนไหนที่สามารถประเมินความเสียหายของประเทศไทยได้อย่างเด็ดขาดดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เรากำลังเจอเนี่ยมันรุนแรงมากผมถึงพยายามพูดอยู่เสมอคุณทินว่าเวลาที่เราจะรับมือกับสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ใช่แค่เฉพาะเรื่องการทหารแต่มันมีมิติที่มากมายและผมบอกกับคุณทินได้เลยว่าในฐานะที่ผมเป็นประธานกรรมธิการความมั่นคงเนี่ยผมเป็นห่วงจริงๆว่าหน่วยงานของรัฐเนี่ยยังไม่ได้ทำงานสอดประสานและรับมือเรื่องนี้อย่างมีนัยสำคัญได้อย่างมีคุณภาพจริงๆเพราะฉะนั้นนอกเหนือจากการที่ท่านนายกรัฐมนตรีขึ้นไปแล้วไปแสดงจุดยืนตรงเนี้ยเพื่อที่จะประกาศแล้วว่าผมเอาจริงนะอันนั้นคือหนึ่งประเด็นโอเคผมตอบแบบฟันธงเลยนะคุณทินแต่สแกมเมอร์ยังไม่ชัดผมตอบแบบฟันธงเลยนะว่าขอบเขตของการถ้ามันมีการสู้รบเป็นจริงๆขอบเขตมันจะอยู่แค่ตามแนวชายแดนแต่ไอเรื่องสแกมเนี่ยมันทั้งประเทศและทั้งโลกด้วยนะเอาจริงๆสแกมแต่ผมถามว่าจากที่เดิมเนี่ยที่เขาบอกเขาหลอกลวงคนทั้งโลกแต่ถ้าเกิดว่าผู้มีอำนาจในกัมพูชาสั่งการให้หลอกลวงเฉพาะประเทศไทยได้ไหมมันได้อยู่แล้วอันนี้เป็นคำถามที่น่ากลัวนะครับเดี๋ยวผมกลับมาที่ท่านนิพัฒน์คิดยังไงประเด็นนี้ที่คุณรวมพูดเสริมแน่นอนแหละทางการทหารโอเคท่านแสดงท่าทีชัดเจนแต่ในเวลาเดียวกันปัญหาใหญ่คือสแกมเมอร์ยังไม่มีความชัดเจนตรงนี้ขอบคุณที่คุณโรมได้พูดถึงคำว่า hybrid warfare นะครับเป็นความจริงวันนี้สังคมไทยรับรู้แล้วว่าตั้งเราเกิดปัญหาชายแดนมาเนี่ยนะครับเราเผชิญกับปัญหาในหลายมิติด้วยกันมันไม่ใช่รถถังปืนใหญ่เครื่องบินจรวดอย่างเดียวแม้กระทั่งเรื่องเศรษฐกิจนะครับสงครามข่าวสารการไปต่อสู้ในเวทีระหว่างประเทศนะครับที่ในระดับโลกนี่คือองค์รวมทั้งหมดนะครับจึงเป็นผลทำให้เรื่องพวกนี้เลยผมขอญาตขยายความนิดนึงนะครับต้องมาเข้าสมช.คือเมื่อก่อนเนี่ยในสมัยที่ผมรับราชการเนี่ยนะครับภัยคุกคามที่เรียกว่าเกิดตามแนวชายแดนเนี่ยรบกับคอมมิวนิสต์เนี่ยนะครับหรือแม้การป้องกันประเทศตามแนวชายแดนมันคือเรื่องของการใช้กำลังทหารอย่างเดียวกองทัพทำได้เลยนะครับในเวลานั้นต่อมาเนี่ยมันมีลักษณะของการต่อสู้ในลักษณะนี้ขึ้นมาเพิ่มเติมเราจะเห็นได้ว่าองค์คณะที่เข้าไปประชุมนะที่นายกท่านเชิญประชุมเรียกสภาความมั่นคงแห่งชาตินะมี7 คนและหนึ่งในนั้นนะมีแม้กระทั่งรัฐมนตรียุติธรรมนี่แหละครับคือที่มาของคำว่า hybrid warfare นะครับต้องสู้กันทุกมิติกลับมาตรงนี้นะครับเรื่องการปฏิบัติอยู่ในขณะนี้นะครับที่เรากำลังทำอยู่ที่คุณทิมถามมาตรงนี้เนี่ยก็ต้องยอมรับนะครับว่าเอาเราลองมาโฟกัสกันเฉพาะสถานการณ์ใกล้ตัวปัจจุบันนี้ได้ไหมครับตรงนี้ที่ปะทุขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเนี่ยจากที่ทหารเหยียบกับระเบิดขาขาดเนี่ยนะครับตรงนี้เมื่อ2 วันที่ผ่านมาตรงนี้เนี่ยมันคือการบอกกับเราว่าคู่เจรจาของเรานั้นไม่เคารพต่อข้อตกลงที่เราได้ทำกันเอาไว้เราเคยทอดโอกาสให้สำหรับเรื่องที่จะมีสันติภาพเกิดขึ้นหรือความสงบสุขนะครับหากแต่ว่าคู่เจรจาของเราเพื่อนบ้านของเราในขณะนี้ละเมิดข้อตกลงเขาไม่ยอมทำตามนะครับสิ่งที่รัฐบาลทำในขณะนี้ผมกลับมาคำที่เอกภาพอีกครั้งนะครับคือวันนี้ทั้งหมดเนี่ยอารมณ์แม้กระทั่งของคนไทยทั้งหมดเนี่ยเทใจให้หมดแล้วนะครับสำหรับการตอบโต้ที่จะเกิดขึ้น when why where how อย่างไรทั้งหมดเนี่ยมันพร้อมแล้วที่จะตอบโต้อะไรตรงนี้นี่คือสิ่งที่เรากำลังอยู่ใน
ห่วงเวลานี้นะครับแล้วผมก็เชื่อว่ากองทัพเองซึ่งรับผิดชอบตรงนี้ชัดเจนเนี่ยจากการแบ่งมอบการประชุมที่สภาผู้แห่งชาติเนี่ยนะครับ วันนี้เนี่ยกำลังอยู่ในโหมดนี้อยู่นั่นถ้าผมตีความจากที่ท่านอธิบายอย่างนี้นะฮะนั่นหมายความว่า ท่านคิดว่าในวันข้างหน้าไม่รู้วันไหนนะฮะมีโอกาสที่จะมีการปะทะกันเกิดขึ้นใช่ไหมนี่คือคำถามนะท่านเดี๋ยวผมขออนุญาตนิดเดียวท่านสั้นๆนิดเดียวฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตไปที่คลิปอันนี้ก่อนที่จะมาฟังคำตอบท่านนะครับเป็นคลิปที่ท่านนายกหลังจากที่ท่านร้องเพลงชาติแล้วนะครับและท่านให้สัมภาษณ์ครับสิ่งที่ท่านให้สัมภาษณ์คืออะไรฟังเสียงครับประเทศไทยเป็นของเราครับนะครับแล้วที่เรายืนอยู่นี้ก็คือประเทศไทยนะครับใครจะมาแอบอ้างอธิปไตยเหนือดินแดนของไทยไม่ได้แต่ว่าวันนี้ป่วยการที่จะพูดเรื่องพวกนี้วันนี้เราถือว่าสิ่งที่เราได้มีข้อตกลงกันไว้เพื่อจะเดินไปสู่การมีสันติภาพมันจบลงแล้วนะครับจากนี้ไปรัฐบาลไทยก็จะดำเนินการในสิ่งที่เราเห็นว่าเป็นประโยชน์สำหรับประเทศไทยเป็นสิ่งที่ประเทศไทยจะทำโดยที่ไม่ต้องไปหารือหรือว่าปรึกษาหรือขออนุญาตใครนะครับผมว่าภาพนี้ชัดเจนนะฮะผมว่าท่านที่ชัดเจนแล้วก็ข้างๆของท่านนายกรัฐมนตรีนะทั้งสองท่านก็คือท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับท่านพลเอกณัฐพลนาคพานิชนะรวมถึงท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนะครับท่านศรีศักดิ์พวงเกตแก้วผมว่าภาพนี้ออกมาแข็งแรงในมุมของสื่อเวลาเรามองเราก็จะวิเคราะห์ผมว่าภาพนี้ส่งสัญญาณชัดเจนและแข็งแรงแล้วบอกว่าสันติภาพมันจบลงแล้วกลับมาที่คำถามของผมที่จะถามท่านนิพัฒน์นะฮะก็คือว่าสรุปแล้วเราพร้อมที่จะปะทะและการปะทะมันจะเกิดขึ้นใช่หรือไม่นี่คือคำถามผมขออนุญาตพักสักครู่นะเดี๋ยวกลับมาฟังท่านแล้วก็ฟังคุณรังสิมันต์โรมในประเด็นนี้รวมถึงอีกประเด็นหนึ่งฮะล่าสุดสื่อเขมรเขาตีข่าวนะท่านครับอ้างว่าทหารไทยยิงเข้าไปในพื้นที่อธิปไตยของกัมพูชาทำให้ชาวกัมพูชาชาวบ้านบาดเจ็บ5 รายขณะที่เพจ Facebook PR Cambodian Government ของรัฐบาลกัมพูชาก็รายงานไปในทำนองเดียวกันข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรพักสักครู่ครับมาอีกครั้งกับหลักสูตรที่ทุกคนรอคอย AI Transformation for Marketing and Media Season 2 รู้สึกตื่นเต้นรู้สึกสนุกค่ะสนุกค่ะแปลกใหม่ดีครับสนุกดีครับได้ความรู้เยอะค่ะได้พัฒนาความรู้ในด้านของ AI จะมีไอเดียแบบหลักสูตรเข้มข้น5 วัน 40 ชั่วโมงที่จะพาคุณเจาะลึกการใช้ Generative AI ครบทุกมิติข้อความเสียงภาพและวิดีโอพอมาเรียนมันได้หลายสิ่งหลายอย่างที่มันเยอะมากเลยครับรู้สึกว่าแบบทุกวันนี้ AI มันก็พัฒนาไปเร็วมากๆเราได้เห็นมันออกมาเป็นผลงานจริงรู้สึกว่าแบบตื่นตาตื่นใจดีค่ะได้รู้ถึงแบบเครื่องมือแล้วก็เทคนิคในการใช้ AI มากยิ่งขึ้นได้เทคนิคในการเขียนพร้อมครับก็ซึ่งคิดว่าเป็นใจความสำคัญในการสร้างสรรค์ AI ออกมาครับจริงๆ AI ไม่ได้ยากค่ะถ้าได้ลองเรียนดูแล้วก็จะรู้สึกชอบมันอย่างแน่นอนครับผมลองเปิดใจดูค่ะก็อยากให้มาเรียนกันเยอะๆนะคะมันมีประโยชน์แล้วก็นำไปใช้ได้จริงในการทำงานแล้วก็ในการเรียนด้วยค่ะต้องขอบคุณดีป้าที่จัดโครงการดีๆแบบนี้ขึ้นนะคะมาเรียนกันเยอะๆนะคะพร้อมพาดูงานดิจิเทคอาเซียน 2025 มหกรรมเทคโนโลยีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งปีณ Impact เมืองทองธานีเรียนจริงปฏิบัติจริงพร้อมอัพสกิลด้วย AI Let's Play AIดีขนาดนี้อย่ารอช้าสายเกมสายลงทุนสาย AI สายเทคต้องไม่พลาดลดราคาพิเศษให้ทันที 2,000 บาท BrainTech Tri Screen จอเสริมอัจฉริยะเปลี่ยนโน้ตบุ๊กธรรมดาให้ทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 จอดีไซน์พับเก็บง่ายพกพาสะดวกมี 2 รุ่นให้เลือก 17,900 บาทสำหรับรุ่น 14 นิ้วและ 19,900 บาทสำหรับรุ่น 16 นิ้วสั่งซื้อออนไลน์ได้แล้ววันนี้เพียงค้น BrainTech Tri Screen หรือ Advice ทุกสาขาทั่วประเทศ BrainTech Tri Screen where thinking meets technology วันเกิดยาบรรเทาอาการแสบร้อนกลางอกและอาหารไม่ย่อยเนื่องจากกรดไหลย้อนชนิดน้ำอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
กลับมาครับรายการถกพิถีครับยังอยู่กับท่านสสรังสิมันต์โรมนะครับและท่านพลเอกนิพัฒน์ทองเล็กนะฮะพูดคุยกันต่อเลยครับท่านครับผมถามค้างเอาไว้นะครับว่าท่านนายกแสดงท่าทีชัดเจนนะฮะสันติภาพไม่มีแล้วมันจบลงแล้วนะครับรวมถึงท่านแม่ทัพภาคที่2ท่านก็มีการโพสต์ก่อนหน้านี้นะฮะแล้วก็มีประโยคที่ท่านเขียนนะฮะบอกว่าเพื่อรักษาสิทธิ์ในการป้องกันตัวเองนะฮะคือกองทัพภาคที่2ยุติทุกข้อตกลงคำว่าเพื่อรักษาสิทธิ์ในการป้องกันตัวเองมันจึงนำมาสู่คำถามที่จะถามท่านและถามทิ้งท้ายในช่วงที่แล้วก็คือว่าการปะทะมันมีโอกาสจะเกิดขึ้นสูงมากใช่หรือไม่ครับท่านครับเรียนคุณทีมครับเมื่อสักครู่นี้ผมข้ามไปนิดหนึ่งนะครับในคำถามที่ตั้งผมมาเกี่ยวกับเรื่องของสแกมที่คุณโรมได้พูดได้ครับเชิญต้องขอยืนยันครับแล้วก็เข้าใจง่ายๆว่าในเรื่องของการสู้รบการทำสงครามกันเนี่ยมันมีเรื่องท่อน้ำเลี้ยงที่เราจะต้องมองให้เห็นโดยข่าวกรองจะต้องรู้นะครับว่าท่อน้ำเลี้ยงมาจากที่ไหนอย่างไรถ้าผมขยายความหรือว่าพูดต่อจากที่คุณโรมพูดเนี่ยก็คือสแกมเนี่ยมันคือท่อน้ำเลี้ยงข้อมูลที่ปรากฏออกมาที่สื่อไทยเคยเสนอผมอ่านและขีดเส้นใต้ไว้เลยนะครับว่า GDP 60% ของเขมรเนี่ยมาจากสแกม 60% เลยนะเกินครึ่งนะ GDP ครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยขอย้ำนะครับว่าเรื่องการทำสงครามมันต้องดูด้วยว่าท่ออยู่ที่ไหนมายังไงนะครับอันนี้ที่นี่กลับมาประเด็นที่ถามผมเมื่อสักครู่นี้การรักษาสิทธิ์ในการป้องกันตนเองตรงนี้มันเป็นคำที่ศักดิ์สิทธิ์มากนะครับที่ทหารทุกคนโดยเฉพาะผู้บังคับหน่วยจะต้องเข้าใจนะครับมันหมายความว่าอะไรไม่ต้องพูดอ้อมค้อมครับทหารที่ถือปืนอยู่ในแนวเนี่ยนะครับแบบที่วันนี้ทหารกำลังทำอยู่ในขณะนี้นั่นนะอะไรก็ตามที่มันเป็นการละเมิดอธิปไตยแล้วเห็นว่ามันเป็นภัยคุกคามข้อสำคัญที่สุดผมขีดเส้นใต้ว่าการเข้ามาวางระเบิดเนี่ยผมคิดว่าพูดในรายการนี้ได้นะครับมันคือภาษาง่ายๆก็คือการพยายามฆ่าเราถามว่าเรามีสิทธิ์ป้องกันไหมมีสิทธิ์มีครับเพราะฉะนั้นอาวุธในมือนะครับที่ถืออยู่ตลอดเวลาเนี่ยทั้งหมดเนี่ยคุณใช้ได้เลยนะครับวันนี้ตอบคำถามว่านี่คือสเกลเล็กๆนะครับสำหรับทหารที่ถือปืนอยู่และถ้าสเกลมันใหญ่ขึ้นนะครับมีการใช้อาวุธหนักเข้ามาไม่ต้องถามแล้วครับผมเชื่อว่าวันนี้กองทัพสแตนบายอยู่แล้วนะครับเอาคำพูดของผู้บัญชาการเหล่าทัพมาพูดนะครับซึ่งกองทัพบกนะครับก็ออกมาชี้แจงแล้วว่าอยู่ในแผนจักรพงศ์ภูวนาถแผนนี้ยังอยู่เพราะฉะนั้นทั้งหมดเนี่ยครับ around the clock นะครับตลอดเวลาไม่มีหยุดนะครับ24 ชั่วโมง24 ชั่วโมงนะครับนาทีไหนก็ได้กองทัพอากาศก็ออกมาแถลงแล้วเห็นไหมครับกองผู้บัญชาการทัพเรือก็ออกมาแถลงนี่มันคือสิ่งที่ผมคิดว่านะครับแม่ทัพนายกองที่ท่านอยู่กับปัญหาตรงนี้มาแสนนานเนี่ยบางคนอยู่กับทั้งชีวิตเนี่ยแล้วเมื่อเหตุการณ์ตรงนี้มันเกิดขึ้นเนี่ยผมเชื่อว่าเขากำลังคิดอะไรอยู่นะครับแล้วมันอยู่ในกระบวนการที่ไฟเขียวได้มาหมดแล้วนี่คือผมกำลังจะบอกว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะครับสิ่งที่คนจะเริ่มนะครับผมก็เชื่อว่าเราก็คงไม่ได้คิดจะเริ่มละมั้งนะครับแต่กลับมาที่ผมบอกว่าอะไรที่มันคุกคามชีวิตเราคุกคามต่ออธิปไตยของบ้านเมืองของเราท่านทำได้เลยตอบโต้ทันทีนะครับไม่ต้องรอครับแต่ประเด็นคือเขาคุกคามเราทุ่นระเบิดก็ถือว่าคุกคามหรือเปล่าฮะก่อนที่จะไปที่คุณโรมกลับมาที่เดิมนะครับเข้ามาวางเนี่ยคือพยายามฆ่านะครับและไอ้ทุ่นที่เหยียบนั่นน่ะมันไม่ใช่วางทุ่นเดียวการวางทุ่นระเบิดสังหารบุคคลเนี่ยเขาจะวางเป็นกลุ่มที่เรียกว่าคลัสเตอร์นะครับถ้าคนเขาตั้มตรงเนี้ยขาขาดปุ๊บเนี่ยมองภาพเลยจะมีคนเข้ามาช่วยจะเข้ามาทางไหนวางลูกที่2ตั้มอยู่ตรงนี้อีกเพราะฉะนั้นเนี่ยมันคือการพยายามฆ่าถามว่าแล้วเราจะต้องคิดอะไรอีกเหรอนั่นหมายความว่าถ้าสมมุติเกิดเราเจอสมมตินะฮะผมไม่รู้ว่าหน้างานเป็นยังไงนะต้องเรียนถามท่านนะสมมุติเราเจอว่ามีคนกำลังเข้ามาแล้วกำลังวางทุ่นระเบิดนั่นหมายความว่าเขาพยายามที่จะกำลังฆ่าแล้วนะฮะเพราะเขามาปฏิบัติการในการวางทุ่นนั่นหมายความว่าเรามีความชอบธรรมในการที่จะยิงเลยไหมฮะผมถามตรงๆชาวบ้านมีความชอบธรรมครับโอเคชัดเจนนะฮะชัดเจนนะคุณผู้ชมครับเอาละกลับมาที่คุณโรมนะครับประเด็นที่เกี่ยวข้องกับสแกมเมอร์นะเพราะว่าคุณโรมให้ความสนใจเรื่องนี้เป็นพิเศษอยู่แล้วนะฮะแล้วประเทศไทยคนไทยก็รอดูอยู่นะว่าเราจะทำลาย
สแกมเมอร์ได้หรือเปล่าเพราะมันสร้างความเสียหายกับประเทศชาติเหลือเกินนะครับคุณโรมได้ออกมาแสดงจุดยืนผ่านโซเชียลมีเดียตัวเองนะครับบอกว่าการกระทำของฝ่ายกัมพูชาที่ใช้ทุ่นระเบิดเป็นการเบี่ยงเบนความสนใจจากปัญหาสแกมเมอร์ให้กลับมามีความขัดแย้งตรงเนี้ยมันจะได้ลืมเรื่องสแกมเมอร์อยากให้ขยายความตรงนี้เพิ่มเติมเพราะมันเป็นประเด็นสำคัญคือต้องบอกอย่างนี้นะครับผมจะย้อนกลับไปตั้งแต่ว่าที่คำถามคุณทินว่าตกลงนายกกำลังแสดงความพร้อมไหมเนี่ยวันนี้ผมไม่สงสัยในเรื่องของการแสดงความพร้อมต่อการตอบสนองต่อผลกระทบที่เกิดจากการวางทุ่นระเบิดที่มีทหารของพวกเราเนี่ยนะครับต้องสูญเสียขายข้างหนึ่งผมไม่สงสัยตรงนั้นแต่ผมเนี่ยสงสัยอยู่อย่างหนึ่งและสงสัยมาโดยตลอดก็คือว่าเรามีความพร้อมแค่ไหนกับการรับมือกับภัยสแกมเมอร์คือถ้าดูภาษากายของนายกเนี่ยตอนนี้ท่านอยากจะแสดงความพร้อมแค่ด้านเดียวแต่อีกด้านหนึ่งก็คือในเรื่องของสแกมเมอร์เนี่ยยังไม่ได้เห็นรูปธรรมอันนี้คุณพูดกันแบบแฟร์ๆนะครับทั้งในแง่ที่ว่ารัฐบาลเองคนของรัฐบาลบางคนก็ไปเกี่ยวข้องกับสแกมเมอร์ล่าสุดก็มีการยึดอายัดทรัพย์ไปนะครับมีสสบางคนโดนแบบนั้น100 กว่าล้านซึ่งอาจจะน้อยไปนะครับผมเชื่อว่าตัวเลขอาจจะสมควรมากกว่านั้นแต่ประเด็นก็คือว่าเวลาที่เรามองภาพของสถานการณ์เนี่ยคือเราอย่าไปมองแค่ปัญหาของเรื่องนี้มันอยู่แค่เฉพาะชายแดนผมไม่ได้บอกว่าปัญหาที่ชายแดนไม่สำคัญเราต้องเตรียมความพร้อมและเราต้องมีการตอบโต้นะครับใช้สิทธิ์ในการป้องกันตัวเองอย่างเต็มที่อันนี้คือสิ่งที่ต้องทำแต่ส่วนที่2ก็คือส่วนที่จะทำให้ปัญหานี้มันจบเสียทีเนี่ยซึ่งผมมองว่าเหมือนกับที่ทางพี่มองเลยว่าก็ไอ้สแกมเมอร์มันเป็นท่อน้ำเลี้ยงที่สำคัญหล่อเลี้ยงหัวใจนะครับของเศรษฐกิจและไม่ใช่แค่เศรษฐกิจของกัมพูชาแต่รวมไปถึงของผู้มีอำนาจในกัมพูชาเนี่ยทำไมเราไม่ให้ความสำคัญในการปราบปรามเรื่องนี้ผมคิดว่าสิ่งที่เราต้องยอมรับนะครับว่าวันนี้ถ้าเราเอาเฉพาะเบอร์ต้นๆเนี่ยของคนที่เป็นสแกมเมอร์ที่เกี่ยวพันกันเนี่ยสมคบกันเนี่ยกับสแกมเมอร์เนี่ยแล้วอยู่ในกัมพูชาเนี่ยหลักๆมีใครฮะก๊กอานหรือยงพัฒน์ล่าสุดหรือยงพัฒน์นี่คือพูดกันมาตั้งนานนะฮะถึงมาเพิ่งมาออกหมายจับเนี่ยแต่ว่าเบนสมิธคุณจะเอาอย่างไรยิมเลียกเกี่ยวข้องกับธนาคาร BIC จะเอาอย่างไรแม้กระทั่งฮุนโตที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจการฟอกเงินซึ่งมีมูลค่า 3.3 ล้านบาทนะฮะจะเอาอย่างไรอันนี้คือบริษัทหุ้ยวันแล้วหุ้ยวันนะคุณทินไม่ใช่แค่เฉพาะไอ้สแกมเซ็นเตอร์ที่ตั้งกันอยู่ในกัมพูชาเท่านั้นยังไปเชื่อมโยงนะครับกับการก่อการร้ายเรามีกฎหมายภายในประเทศของเราในการรับมือเรื่องนี้แต่การขยับของเราหน่วยงานรัฐของเรามีน้อยมากดังนั้นเนี่ยความหมายก็คือว่าต่อให้เราทุ่มสรรพกำลังนะครับเอาชนะอริราชศัตรูตามแนวชายแดนได้แต่ถ้าเราไม่ระวังนะฮะเศรษฐกิจของประเทศไทยจะเสียหายกว่านี้เราเหมือนจะชนะตรงชายแดนแต่ความเสียหายทางเศรษฐกิจภายในประเทศของเราเนี่ยเสียหายกันทั่วหน้านั่นคือเหตุผลที่ผมพยายามจะบอกว่าเรื่องนี้เราต้องใช้สมองต้องใช้ความคิดแล้วประเมินสถานการณ์ให้ดีว่าเรากำลังสู้อยู่กับอะไรการต่อสู้ของเรากำลังเจอกับสงครามลูกผสมมันไม่ใช่แค่การต่อสู้โดยใช้อาวุธหนักเท่านั้นนี่คือสิ่งที่ผมพยายามเน้นย้ำแล้วนายกไม่มีแผนหรือการเตรียมความพร้อมในลักษณะแบบนี้เลยเอาง่ายๆใครตอบผมได้ฮะเราจะรับมือด้วยสงครามลูกผสมยังไงฮะเพราะตอนนี้ไม่มีที่ท่านลงพื้นที่นี่คือด้านมันเดียวมันแค่มุมเดียวอีกมุมหนึ่งคือยังไม่เห็นมุมหนึ่งและเป็นมุมใหญ่ไม่มีคือณวันนี้เนี่ยถามว่าโอเคการประกาศเราประกาศสงครามกับสแกมเมอร์เราประกาศว่าเป็นวาระแห่งชาติแต่ในเชิงรูปธรรมเนี่ยยังมีน้อยฮะที่ผมต้องออกมากระตุ้นแบบนี้เนี่ยไม่ใช่เพราะว่าเราต้องการที่จะโจมตีทางการเมืองแต่เพราะเราคาดหวังมันมีคนไทยประเทศของเราเศรษฐกิจเสียหายขนาดนี้ด้วยสงครามลูกผสมแบบนี้ด้วยการที่คือเราปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าสแกมเมอร์เนี่ยมันหนุนโดยผู้มีอำนาจรัฐในกัมพูชาจริงๆแล้วถ้าเราไม่เร่งในการปราบปรามหรือทำลายองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติซึ่งเกี่ยวพันกับผู้มีอำนาจของกัมพูชาเนี่ยเราจะสู้ศึกเรื่องนี้ยังไงในระหว่างที่มีการเจรจาสันติภาพต้องยอมรับนะครับว่าสแกมเมอร์ยังเดินเครื่องจักรในการ
ทำลายเศรษฐกิจทำลายประเทศไทยต่อไปเรื่อยๆยังมีอยู่ต่อเนื่องนะครับผู้ชมครับเดี๋ยวผมขออนุญาตพักสักครู่สั้นๆอีกนิดเดียวนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าท่านนิพัฒน์ครับทางพนมเป็นโพสต์นะฮะบอกเลยนะฮะว่าเนี่ยประเทศไทยเรายิงเข้าไปที่อธิปไตยของเขาทำให้ชาวบ้านได้รับบาดเจ็บ5 คนท่านมองว่าตรงนี้เนี่ยมันคือสงครามจิตวิทยาอย่างหนึ่งหรือเปล่าการสร้างเฟกนิวส์หรือเปล่าเพราะเราต้องตรวจสอบเช็คทางอีกทีนะว่าเรามีการยิงเข้าไปหรือเปล่าพักสักครู่ครับช่วงหน้าครับติดตามครับหม้อหุงข้าวซิกเกอร์อิเล็กทริกนะครับหุงข้าวสวยขึ้นหม้อนะครับเรามีมาด้วยกันทั้งหมด2รุ่นนะครับรุ่นแรกหม้อหุงข้าวดิจิตอล 1.8 ลิตรนะครับเหมาะสำหรับคุณพ่อบ้านแม่บ้านนะครับและรุ่นที่2นะครับหม้อหุงข้าว 3D Pro 5.6 ลิตรนะครับเหมาะสำหรับร้านค้าครับเรามาดูที่ตัวแรกกันก่อนเลยนะครับหม้อหุงข้าวดิจิตอล 1.8 ลิตรนะครับที่สามารถหุงข้าวและทำอาหารได้หลากหลายนะครับด้วย6โปรแกรมอัตโนมัติและยังสามารถตั้งเวลาหุงข้าวล่วงหน้าได้อุ่นร้อนได้นานสูงสุดถึง24 ชั่วโมงเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าข้าวที่หุงสุกแล้วจะเป็นยังไงครับโอ้โหข้าวเรียงเม็ดสวยฟูนุ่มแบบนี้เลยนะฮะเพราะว่าเรามีระบบเซ็นเซอร์ที่ควบคุมอุณหภูมิทั้งบนล่างนะครับสำหรับรุ่นต่อไปนะครับหม้อหุงข้าว 3D Pro นะครับของเรามีระบบ 3D Heating นะครับอุ่นรอบทิศทางนะครับที่ฝาจะช่วยลดไอน้ำมีชั้นรองไอน้ำจากในหม้อนะครับเหมือนหุงข้าวใหม่ตลอดเวลานะครับหุงข้าวครั้งเดียวนะครับสูงสุดได้ถึง50 จานเลยทีเดียวนะครับใช้งานง่ายแค่ปลายนิ้วคลิกครับแถมหม้อหุงข้าวทั้ง2รุ่นนี้นะครับยังเคลือบนอนสติ๊กนะครับข้าวไม่ติดหม้อทำความสะอาดง่ายสั่งซื้อตามช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับสวัสดีครับผมชื่อเอกชื่อจริงก็ยุทธพงศ์มณีธรรมตอนนี้เราอยู่กันที่สวนสลาทิศอำเภอบ้านนาสารจังหวัดสุราษฎร์ธานีซึ่งที่นี่จะปลูกสละไว้หลักๆอยู่3 สายพันธุ์นะจะเป็นพันธุ์เนินวงสุมาลีแล้วก็พันธุ์อ้อร้อลักษณะเด่นของมันคือจะเนื้อจะเยอะลูกโตจะรสชาติหวานอมเปรี้ยวนิดๆส่วนพันธุ์สุมาลีเนื้อจะไม่ค่อยดำไม่ยุบส่วนพันธุ์อ้อร้อเป็นสละที่มีรสชาติหวานที่สุดในบรรดาสละแต่เนื้อเขาอาจจะคล้ำๆนิดคล้ายๆกับสละผสมกับระกำขอเชิญชวนลูกค้าที่สนใจในการที่จะสั่งสละไปทานที่บ้านนะครับได้ทั้งช่องทางออฟไลน์และออนไลน์ก็เชิญชวนทุกท่านที่สนใจอยากทานสละสดตัดใหม่ทุกวันนะคะก็เชิญชวนที่ไปรษณีย์ได้เลยนะคะสนับสนุนโดย Lift Up Your Life สร้างสรรค์ความสุขให้ชีวิต Seagull Electric บริษัท HK Pharmaceutical จำกัดมุ่งมั่นพัฒนายามาตรฐานสากลประชาชนเข้าถึงง่ายกลับมาต่อครับอยู่กับท่านพลเอกนิพัฒน์นะฮะและท่านรังสิมันต์โรมนะครับคุณผู้ชมครับอันนี้ผมเข้าประเด็นเลยนะฮะคือประเด็นตอนนี้สื่อของกัมพูชานะก็ตีข่าวอ้างว่าทหารไทยเนี่ยยิงเข้าไปในพื้นที่อธิปไตยของกัมพูชาทำให้ชาวบ้านบาดเจ็บนะ5 รายขณะที่เพจ Facebook นะ PR Cambodian Government นะของรัฐบาลกัมพูชาก็รายงานไปในทำนองเดียวกันเอาอย่างนี้เรามีการตรวจสอบนะฮะมีการตรวจสอบท่านรองโฆษกกองทัพบกนะฮะท่านพันเอกฤชาสุขสุวานนท์ท่านชี้แจงอย่างนี้นะครับกองทัพบกตรวจสอบกับกองกำลังบุรพาแล้วยืนยันว่าเวลาประมาณ 16 นาฬิกาของวันนี้ได้ยินเสียงปืนเล็กจากฝั่งกัมพูชาประมาณ10 นาทีฟังนะฮะได้ยินเสียงปืนเล็กจากฝั่งกัมพูชานะฮะประมาณ10 นาทีบริเวณตรงข้ามบ้านหนองยาแก้วที่จังหวัดสระแก้วนะครับฝ่ายไทยเตรียมความพร้อมนะแต่ไม่มีการตอบโต้แต่อย่างใดคาดว่าเป็นการสร้างสถานการณ์ของฝ่ายกัมพูชาท่านนิพัฒน์มองประเด็นนี้ยังไงครับก็ไม่มีอะไรจะต้องตีความนะครับ ถ้าจะบอกไปแล้วเนี่ย คำกล่าวของสามก๊กที่บอกไว้ว่าการศึกมิหน่ายเล่เรื่องการทำศึกสงครามเนี่ยครับมันมีเรื่องที่ทริกกี้นะครับมันเป็นเรื่องที่จะต้องมีทั้งลับทั้งลวงทั้งพรางเรื่องที่จะต้องสร้างสถานการณ์ขึ้นเพื่อให้อีกฝ่ายหนึ่งสับสนแม้กระทั่งเบี่ยงเบนความสนใจอันนี้คือเบี่ยงเบนความสนใจสแกมเมอร์ที่คุณรวมตั้งข้อสงสัยหรือเปล่าท่านเข้าประเด็นนี้เลยผมว่าน่าสนใจไม่ผิดเลยนะครับเพราะว่าถ้าพื้นที่ตรงนี้เกิดปัญหาขึ้นในขณะนี้ความเพ่งเล็งการเพ่งเล็งการใส่ใจทหารเรียกว่ากำลังหลักเรานะครับวันนี้จะอยู่ที่บริเวณตรงนี้การมาเกิดเหตุการณ์ตรงนี้ขึ้นนะครับมีเสียงปืนเล็กที่ปรากฏตรงนี้ขึ้นเนี่ยมันก็คือการเบี่ยงเบนความสนใจดึงความสนใจการเบี่ยงเบนตรงนี้มันมีผลไปถึงพี่น้องเขมรด้วยถูกไหมครับข่าวที่ออกมาเนี่ยคนในกัมพูชาก็สนใจว่าขณะนี้ตามข่าวที่เขาออกมาเนี่ยนะครับบอกว่าไทยยิงเข้าไป
มันก็ทำให้พี่น้องเขมรนับล้านเนี่ยเกิดมีความรู้สึกอะไรอย่างหนึ่งแล้วเฮ้ยอะไรว่าไทยทำไมทำอย่างนี้กับเราอย่างนี้ เห็นไหมครับนี่คือการเบนความสนใจในเวลาเดียวกันก็เบนความสนใจมาที่ฝ่ายไทยด้วยมันได้2 ทางเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ยิงปืนนะครับชุดหนึ่งเนี่ย5-6 นัด 7-8 นัดเนี่ยทหารไทยก็ไม่ยิงแล้วครับจะยิงทำไมอยู่เป็นปกติสุขอย่างนี้ก็ดีอยู่แล้วทั้งหมดเนี่ยไม่ต้องมาพูดนะครับไม่ต้องมาชี้แจงและรองโฆษกกองทัพบกก็ชี้แจงให้แล้วตรวจสอบแล้วนะครับต้องชมว่าชี้แจงได้รวดเร็วและรายการนี้ก็นำมาบอกกล่าวทันทีเพราะฉะนั้นบอกตรงนี้นะครับไม่มีเรื่องเลยที่จะต้องยิงแกนั่นแหละยิงนะครับเพื่อเบนความสนใจยังได้ความเบนความสนใจได้หลายเรื่องพื้นที่แล้วก็เรื่องสแกมอะไรของโรมอีกมันได้ไปหมดเพราะฉะนั้นรัฐบาลควรทำอย่างไรกับ Hybrid Warfare ที่กำลังเกิดขึ้นณตอนนี้อันนี้เป็นประเด็นสำคัญเลยนะครับแน่นอนเราวาดภาพให้เห็นถึงปัญหาวาดภาพให้เห็นถึงความห่วงใยวาดภาพให้เห็นถึงว่าจุดสำคัญที่เราต้องโฟกัสคืออะไรแต่รัฐบาลต้องปฏิบัติอย่างไรเพื่อที่จะสู้กับ Hybrid Warfare อันนี้สำคัญคุณผู้ชมไปที่ YouTube ตอนนี้เลยนะครับ Tero Digital ไปที่ Facebook ถกไม่เถียง Facebook CS7 HD News ของเรานี่นะครับและเดี๋ยวมาขยายความเพิ่มเติมกับ2ท่านในรายการถกไม่เถียงในออนไลน์สำหรับตรงนี้นะครับลาทั้ง2ท่านก่อนนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับเจอกันในออนไลน์ถกไม่เถียงสวัสดีครับเอาละครับคุณผู้ชมกลับมากันต่อนะฮะถกไม่เถียงในช่วงของออนไลน์นะครับคุณผู้ชมครับยังอยู่กับ2ท่านแขกรับเชิญของเรานะครับท่านพลเอกนิพัฒน์ทองเล็กนะฮะแล้วก็ท่านสสรังสิมันต์โรมนะฮะพูดคุยกันประเด็นเรื่องของกลเกมของกัมพูชาแน่นอนละครับเราก็เห็นนะท่าทีของท่านนายกรัฐมนตรีนะที่ขึงขังลงไปในพื้นที่แล้วก็สร้างความมั่นใจและสร้างความกำลังใจแล้วก็เป็นการส่งสัญญาณอย่างชัดเจนว่าสันติภาพแล้วมันจบลงแล้วตอนนี้ระงับข้อตกลงก่อนตอนนี้ถ้ามีอะไรปุ๊บพร้อมไม่ต้องรอท่านนิพัฒน์ก็นะฮะวิเคราะห์ถึงพ่อแม่พี่น้องชาวทหารทุกคนพร้อมรอ24 ชั่วโมงไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นปั๊บนิดหน่อยเขาพร้อมเต็มที่ที่จะลุยแต่ในเวลาเดียวกันคุณโรมบอกว่าเดี๋ยวก่อนนะหัวใจสำคัญไม่ใช่ว่าปัญหาชายแดนการปะทะกันไม่สำคัญทุกประเด็นสำคัญหมดแต่มันมีอีกประเด็นหนึ่งที่สำคัญและรู้สึกว่ายังไม่ได้มีความชัดเจนในการวางแผนแก้ไขหรือเข้าไปปราบปรามก็คือสแกมเมอร์ซึ่งเราจับตาเรื่องสแกมเมอร์มานานมากนะครับเราก็อยากจะขอความชัดเจนอยากเห็นความชัดเจนจากฝั่งรัฐบาลว่าจะแก้อย่างไรคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรโหวตกันเข้ามาหน่อยนะครับคุณคิดว่ากัมพูชาป่วนชายแดนตอนเนี้ยหวังกลบข่าวสแกมเมอร์ใช่หรือไม่ท่านนิพัฒน์วิเคราะห์แล้วว่าไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงอ่ะชัวร์ถูกไหมฮะผมเข้าใจถูกใช่ไหมครับเข้าใจถูกครับเบี่ยงเบนประเด็นนะเอางั้นเถอะยิงนกนะอยู่ได้หลายตัวเบี่ยงเบนประเด็นปัญหาต่างๆแต่สแกมเมอร์เป็นหนึ่งในนั้นคุณโรมนี่เป็นคนเปิดมาเลยว่าเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะทำอย่างนี้คือกลบสแกมเมอร์ใช่หรือไม่คุณผู้ชมคิดยังไงโหวตกันเข้ามานะครับโหวตกันเข้ามาเลยนะครับส่วนผมมาตั้งคำถามทั้งสองท่านว่าแล้วถ้ามันเป็นไฮบริดวอร์แฟร์หรือว่าสงครามลูกผสมไฮบริดคือผสมเนาะไอ้สงครามลูกผสมเนี่ยแหละครับที่มีท่านแต่ก่อนท่านนิพัฒน์บอกว่าให้แต่ก่อนมีแค่ยิงปืนถือปืนยิงกันลบกันแต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่คุณรวมบอกให้เดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนแล้วสแกมเมอร์ไซเบอร์ครามทุกอย่างคือมันอาจจะไม่ได้เป็นแค่ปืนอย่างเดียวใช่มันไม่ใช่ปืนทุกรูปแบบมันผสมกันเข้ามาแล้วเราต้องทำอย่างไรความชัดเจนต้องทำอย่างไรคุณโรมมองว่าในฐานะที่คุณเปิดประเด็นเรื่องของเฮ้ยหวังกลบสแกมเมอร์คุณโรมคิดว่าแล้วรัฐบาลเราต้องทำไงคือจริงๆเรื่องไฮบริดวอร์แฟร์หรือสงครามลูกผสมเนี่ยนะครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมเนี่ยท่านก็ตอนแถลงนโยบายท่านเข้าใจท่านพูดประโยคเรื่องนี้เหมือนกันนะครับดังนั้นเนี่ยไม่ใช่ว่าฝ่ายความมั่นคงเนี่ยจะไม่ได้เตรียมความพร้อมในเรื่องเหล่านี้นะครับรู้แต่ไอ้เรื่องเตรียมการเนี่ยจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งเรื่องการมีแผนงานที่ชัดเจนจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับทีนี้เนี่ยก่อนที่จะไปลงลึกตรงนั้นเนี่ยผมอยากจะชวนคุณทินคิดนิดหนึ่งว่ากัมพูชาเนี่ยเราลองนึกหน่อยว่าทุกการกระทำมันต้องมีเหตุและผลของมันการที่กัมพูชาสมมุติเราเชื่อว่ากัมพูชาเนี่ยมาวางทุ่นระเบิดหลังจากที่มีการเซ็นตกลงกันไปที่กัวลาลัมเปอร์ไปแล้วเนี่ยกัมพูชาได้อะไร
แน่นอนว่าข้อมูลก่อนหน้านี้ทุกฝ่ายก็ออกมาชัดเจนว่าเฮ้ยไอตอนที่มันปะทะกันไปรอบนั้นเนี่ยความเสียหายฝั่งกัมพูชามีเยอะนะภูมะเขือเนี่ยเสียทั้งหมดเลยนะโอเคตาควายเนี่ยนะครับฝ่ายไทยเนี่ยแค้นมากแล้วเราอยากจะไปทวงคืนตรงนี้กัมพูชารับรู้ไหมว่าฝ่ายไทยแค้นรับรู้แล้วฝ่ายไทยเนี่ยนะครับก็พร้อมมาโดยตลอดและผมเชื่อว่าความพร้อมของเราในเวลานี้กับก่อนหน้าที่มีการปะทะผมว่าเวลานี้เผื่อๆมีความพร้อมมากกว่าเพราะว่ามันปะทะไปแล้วรอบที่ผ่านมารู้แล้วว่าอะไรคือจุดอ่อนอะไรคือจุดที่ต้องปรับปรุงคำถามง่ายๆเลยคือแล้วกัมพูชาจะมาใช้วิธีนี้ไปทำไมเหตุผลคืออะไรฮะผมมองเป็นอย่างอื่นไม่ออกเลยครับนั่นก็คือเพราะว่าในสถานการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยหลังจากที่เรื่องนี้มันเบาลงเนี่ยต้องยอมรับว่ากัมพูชาเพรี่ยงพล้ำเราอย่างยิ่งกับสถานการณ์เรื่องสแกมเมอร์ประเทศไทยเนี่ยเปิดลุกเอาละมันอาจจะไม่ได้ผลอะไรบ้างเนี่ยนะครับได้ผลบ้างไม่ได้ผลบ้างแต่การที่ประเทศไทยเปิดลุกในเรื่องนี้แล้วประกอบกันกับทั้งฝ่ายเกาหลีใต้เองแม้กระทั่งล่าสุดอย่างสหรัฐอเมริกาที่เขาเปิดแนวรบเรื่องนี้ตอนนี้สิงคโปร์ก็กำลังดำเนินการญี่ปุ่นก็บี้ไม่แพ้กันเขาเนี่ยโดนเรื่องนี้กระหน่ำอย่างหนักแล้วหลังๆเนี่ยมันจะไปถึงคนที่มีอำนาจในกัมพูชาแล้วเนี่ยถ้าเกิดสมมติว่าเขาไม่มีการดำเนินการอะไรเพื่อเบี่ยงความสนใจเนี่ยสิ่งที่เขาจะเจอก็คือว่าทุกประเทศมันก็จะมาลุมกระทืบเขาพูดกันตรงไปตรงมาแล้วถามว่าคนกัมพูชาที่อยู่ในกัมพูชาเนี่ยเขามองประเทศของเขาเนี่ยข่าวประเทศนั้นออกข่าวประเทศนี้ออกข่าวผู้นำคนนั้นผู้นำคนนี้คนใกล้ชิดสมเด็จฮุนเซนคนนั้นคนนี้เนี่ยไปเกี่ยวข้องกับสแกมเมอร์เนี่ยคนกัมพูชารู้สึกยังไงแล้วถ้าเราไปมองต่อฝ่ายค้านกัมพูชาก็มีความเคลื่อนไหวหลังจากที่ประเด็นเรื่องสแกมเมอร์เนี่ยมันเป็นประเด็นใหญ่ระดับโลกเนี่ยฝ่ายค้านกัมพูชาซึ่งลี้ภัยอยู่ในต่างประเทศก็มีความเคลื่อนไหวดังนั้นเนี่ยทุกอย่างเนี่ยมันค่อนข้างชัดเจนว่ากัมพูชาผมอยากจะใช้ว่าเขายอมเสี่ยงเรื่องนี้เนี่ยเพราะเขาประเมินแล้วว่าถ้าสมมติมีการปะทะกันมันก็จะอยู่ตามแนวชายแดนครับแต่ถ้าเกิดไม่มีการเสี่ยงเรื่องนี้เลยแล้วปล่อยให้เรื่องสแกมเมอร์กลายเป็นอิชชูใหญ่ระดับภูมิภาคระดับโลกต่อไปแบบนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยการออกหมายจับมันจะไปถึงขนาดไหนฮะฝ่ายไทยวันนี้ผมไม่แน่ใจว่ารัฐบาลเนี่ยจะเต็มใจกับการรุกเรื่องนี้มากน้อยแค่ไหนผมตอบไม่ได้นะแต่ว่าอย่างน้อยที่สุดกระแสสังคมความสนใจของพี่น้องประชาชนเรียกร้องต่อรัฐบาลจนรัฐบาลต้องยอมพูดว่านี่คือวาระแห่งชาติแล้วการออกหมายจับมันก็ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆดังนั้นเนี่ยผมเลยมองเป็นอื่นไม่ได้ว่านี่คือความพยายามของกัมพูชาในการเบี่ยงความสนใจไม่ให้ประเทศไทยหรือคนไทยและอาจจะรวมไปถึงประเทศอื่นๆฮะมาสนใจเรื่องสแกมเมอร์แต่ไปสนใจเรื่องความขัดแย้งตามแนวชายแดนแทนมองว่าเขาเดินเกมนี้ผมว่าเขาเดินเกมนี้อย่างน้อยที่สุดสิ่งที่เขาได้คือเวลาในการตั้งหลักส่วนเขาจะแก้เกมอย่างไรเป็นอีกเรื่องก่อนที่ผมจะไปที่ท่านนิพัฒน์คือผมจะถามคล้ายๆกันในประเด็นนี้เพราะว่ามันน่าสนใจในการวิเคราะห์นะฮะขมวดนิดเดียวเชิญฮะทีนี้พอมันโยงกลับมาที่ไอ้ไฮบริดวอร์แฟร์หรือสงครามลูกผสมเนี่ยในขณะหนึ่งถ้าเกิดว่าเราไปสนใจเรื่องนั้นแล้วเราพลั้งเผลอไม่ได้ทุ่มทรัพยากรในการจัดการกับสแกมเมอร์เนี่ยด้านหนึ่งมันก็คือการเปิดช่องให้พวกสแกมเมอร์ที่กัมพูชาเนี่ยรุกกลับมาที่ฝ่ายเราแล้วสร้างความเสียหายต่อพวกเราเพิ่มขึ้นไปอีกงั้นผมถามคุณโรมแบบอีกมิติหนึ่งครับเดี๋ยวจะถามท่านนิพัฒน์ประโยคนี้นะครับคุณผู้ชมถ้าฟังคุณโรมอธิบายมาสักครู่นี้มันมีเหตุและผลของมันนะครับคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรสามารถที่จะแสดงความคิดเห็นเข้ามาได้นะครับแต่มันทำให้ผมปิ๊งขึ้นมาอันนึงคือว่าเราทำรายการเกี่ยวกับเรื่องของความขัดแย้งเรื่องของสแกมเมอร์เนี่ยมาเป็นระยะเวลาค่อนข้างเยอะนะครับแล้วเราก็ตั้งคำถามกันว่าเอ๊ะแล้วทำไมเราไม่ลุกสักทีเราไม่ทำอะไรสักทีเกี่ยวกับกัมพูชาความขัดแย้งจนมันเกิดข้อคอรหาหลายๆอย่างว่าเอ๊ะหรือว่ามันมีใครบางคนหรือเปล่าที่อาจจะไปอยู่ในขบวนการด้วยหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นไอ้คำถามนี้มันเลยทำให้ผมนึกถึงอีกคำถามนึงที่จะถามคุณโรมเลยแล้วคุณคิดว่าที่กัมพูชาทำแบบนี้เพื่อที่จะให้เบี่ยงเบนความสนใจถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงนะครับคุณคิดว่าจะมีหรือเปล่าที่คนไทยได้ประโยชน์จากการถูกเบี่ยงเบนความสนใจไปเรื่องของการปะทะผมจะตอบสั้นๆในเรื่องนี้นะครับก่อนหน้านี้คือเราเจอกับสถานการณ์ที่เรียกว่าทุนเทายึดประเทศยึดธุรกิจยึด
บริษัทที่มีความสำคัญยึดกิจการคนไทย หรือขั้นต่ำก็คือแข่งกับกิจการของคนไทย ครับ นั่นคือสิ่งที่เราเจอขาของฝั่งทุนเขาก็ไปแบบนั้นขาในเชิงอำนาจรัฐเพราะมันต้องเอาอำนาจรัฐไปปกป้องทุนเขาต้องมีคนข้างในที่สามารถไปยึดอำนาจรัฐให้กับเขาได้ผมกำลังบอกอะไรกับคุณทินว่าการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นในปีหน้าจะเป็นการเลือกตั้งที่ผมฟันธงได้เลยว่าเงินสีเทาเงินสแกมเมอร์จะถูกใช้กับการหาเสียงเลือกตั้งมากที่สุดในครั้งประวัติศาสตร์ไม่ใช่ว่าก่อนหน้านี้มันไม่เคยเกิดขึ้นนะครับเราก็คงเคยได้ยินว่ามันมีเงินจากเว็บพนันเงินจากธุรกิจที่มันผิดกฎหมายเนี่ยเข้ามาอยู่แล้วการเลือกตั้งบางเขตเนี่ยนะครับเขาบอกว่าเป็นการต่อสู้กันระหว่างพรรคนักธุรกิจที่เชี่ยวชาญเรื่องการหักหัวคิวจากธุรกิจที่ได้สัมปทานหรือได้สัญญาจากรัฐแข่งกันกับพรรคการเมืองนักพนันพรรคการเมืองที่ได้รับเงินสีเทามาแข่งกันแล้วใช้กระสุนยิงกันทั้งคู่แต่พบว่าพรรคนักพนันเนี่ยชนะเราเจอเหตุการณ์แบบนี้มาแล้วดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าคนเหล่านี้เข้ามายึดอำนาจในรัฐมากขึ้นตำรวจปปงหน่วยงานของรัฐที่ทำหน้าที่ในการตรวจสอบเขาจะกล้านะฮะดังนั้นเนี่ยในช่วงเวลาที่เรามีการเปิดโปงเรื่องนี้แล้วเราตั้งคำถามว่าเรากำลังเจอกับทุนเทายึดประเทศเนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นคืออะไรฮะมันเกิดขึ้นก็คือความชะงักชะงันเพราะตอนนี้หน่วยงานของรัฐต้องพยายามเร่งเครื่องในการที่จะพิสูจน์ว่าเฮ้ยไม่ใช่ไอ้ที่ฝ่ายค้านกล่าวหาบอกว่าเฮ้ยทำไมหน่วยงานของรัฐมันนิ่งเฉยจังเลยไม่จริงเราก็ได้เห็นข่าวตลอดเวลาตอนนี้แทบจะเป็นรายวันแล้วฮะจับอันนั่นจับอันนี้นั่นคือสิ่งที่ทำให้ทุนเทาเนี่ยมันไม่สามารถยึดประเทศได้สะดวกประเด็นก็คือว่าถ้าคุณอยากให้ทุนเทายึดประเทศต่อไปเนี่ยคุณต้องเบี่ยงให้สังคมไทยเนี่ยไปสนใจเรื่องอื่นเพื่อให้ทุนเทาสามารถทำงานได้สะดวกในการยึดประเทศไทยนั่นหมายความว่าถ้ามีนะฮะคนไทยมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องพวกนี้มันมีคนไทยอยู่แล้วแสดงว่าการเบี่ยงเบนของกัมพูชาที่ทำเรื่องนี้ขึ้นมาเขาก็ได้ประโยชน์สิฮะถูกต้องโอเคท่านนิพัฒน์มองไงครับว่าเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่าเป็นคำถามที่ผมตั้งคุณถามกับคุณโรมนอกเหนือจากกัมพูชาได้ประโยชน์ของการถูกเบี่ยงเบนประเด็นแล้วเพื่อที่จะหลบเลี่ยงของการโฟกัสไปที่สแกมเมอร์แต่ในเวลาเดียวกันการเบี่ยงเบนเนี่ยมันอาจจะเป็นประโยชน์กับคนไทยบางคนหรือเปล่าไม่แน่ใจท่านมองไงครับเอาสัก2-3ประเด็นนะครับจริงๆผมก็ไม่ค่อยสันทัดเรื่องนี้มากนักแต่ฟังคุณโรมมาตลอดติดตามนะครับถ้อยแถลงท่าทีของคุณโรมที่เกาะติดกับเรื่องนี้มาจริงๆเนี่ยผมเห็นด้วยกับ2-3ประเด็นนะครับประเด็นที่1ที่บอกว่าผมอยากจะบอกว่าสงครามเนี่ยมันใช้เงินนะโอเคนะครับวันนี้สงครามมันใช้เงินก็โยงเส้นเอากันแล้วกันนะครับว่าทุนรอนมันมาจากไหนอย่างไรนะครับแล้วแหล่งที่จะผลิตเงินต่างๆเหล่านี้มันอยู่ที่ไหนยังไงรวมทั้งวิธีการนะครับที่เรียกว่าสแกมเนี่ยมันทำให้ได้เงินมาต่อเนื่องกับสงครามอย่างไรอันนี้คือสิ่งที่ผมคิดกว้างๆนะครับแล้วก็ไม่น่าจะผิดไปจากนี้ประการต่อไปที่คุณโรมได้พูดมาเนี่ยนะครับหรือว่าถามผมอีกอันหนึ่งผมก็ต้องถามว่าสิ่งที่มาตรการที่เรากำลังทำอยู่ในขณะนี้ในการปราบปรามอยู่เนี่ยผมตั้งคำถามว่าเด็ดขาดพอแล้วหรือยังได้ไปถึงตัวการใหญ่หรือยังที่บอกว่าอาจจะมีคนไทยเข้าไปเกี่ยวข้องอยู่ด้วยตรงนี้นี่คือผมทั้งตอบและผมทั้งถามกลับไปด้วยนะครับนี่คือความรู้ที่ผมพอจะมีทั้งที่ผมเองก็พร้อมที่จะเป็นเหยื่อเพราะว่าวันๆผมก็รับโทรศัพท์เบอร์แปลกๆครับแล้วก็ต้องกดทิ้งเพราะผมเชื่อว่ามันยังมีอยู่เอาแล้วนะครับสิ่งเหล่านี้นะครับประเด็นนี้ที่มีแม้กระทั่งกลายเป็นเรื่องทุนเทายึดประเทศอะไรต่างๆเหล่านี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่อยู่ในภัยคุกคามที่มองข้ามไม่ได้เพราะฉะนั้นมันมาผสมกันนะครับระหว่างภัยคุกคามทางกายภาพที่เกิดขึ้นตามแนวชายแดนกับเรื่องนี้อันนี้ผมเห็นด้วยครับว่ามันโยงกันและมันสนับสนุนกันแล้วจะต้องปราบตรงนี้นะครับให้ถึงที่สุดปราบยังไงรัฐบาลต้องทำไงเอาเนี่ยเข้าประเด็นแล้วว่าเราต้องทำยังไงครับเดี๋ยวนะครับเอาผมเมื่อกี้รีบคิดอย่างเร็วข้อมูลที่ดีที่สุดอันนึงเนี่ยเมื่อสักเดือนที่แล้วจำได้ไหมครับที่กระทรวงยุติธรรมสหรัฐประกาศมาร่วมกับของอังกฤษ43รายชื่ออะไรต่างๆนั่นนะคือจุดที่คนไทยสนใจที่สุดเลยนะครับเพราะเราก็ไม่รู้ว่า43ชื่อมีชื่อใครบ้างเขาประกาศมาหมดแล้วใช่ไหมครับโรมมีชื่อนั่นคือจุดเริ่มต้นนะครับผม
ไม่มีความรู้เรื่องนี้มาก แต่รู้ว่าเฮ้ยถ้ามหาอำนาจโดยหน่วยงาน FBI นะครับกระทรวงยุติธรรมสหรัฐเข้ามาจับเนี่ยแล้วเขามีชื่อชัดขึ้นจอเนี่ยบอกกับคนทั้งโลก43คนและมีของอังกฤษร่วมด้วยแล้วตอนนั้นก็มีเกาหลีด้วยใช่ไหมครับไอ้นั่นนะครับคือจุดเริ่มต้นแล้วผมก็เชื่อว่านะครับแล้วก็ได้ยินมาว่าเราก็ทำต่อนะครับมีการประสานกันจากที่กระทรวงยุติธรรมสหรัฐได้แถลงมาอะไรตรงนี้แล้วประกาศยึดทรัพย์1 2 3 4 5แต่ในประเทศตรงเนี้ยผมไม่ค่อยมีข้อมูลเท่าไหร่แต่รู้ว่ามันยังมีอยู่ก็รายชื่อที่ผมบอกว่าที่ยังไม่รู้ว่ามีรายชื่ออะไรบ้างคือรายชื่อของคนผมกำลังหมายความว่ามันมีคนไทยอยู่หรือเปล่าแล้วมันใน43คนเนี่ยหรือนอกเหนือจากผมคิดว่าไม่มีคนไทยนอกเหนือจาก43ผมผิดคือพอเรามีของสหรัฐแล้วของอังกฤษแล้วเนี่ยมันไปเชื่อมโยงตรงไหนเพื่อที่จะมีรายชื่อของคนไทยโผล่ว่ามีหรือเปล่าคือตอนนี้43คนเนี่ยนะครับเป็นชื่อที่มันสามารถหาได้เปิดเผยมันอยู่ในสภาคองเกรสของสหรัฐซึ่งจริงๆหน่วยงานรัฐเขาก็ขอมาทางผมเหมือนกันนะผมก็เดี๋ยวผมเข้าใจว่าผมส่งไปแล้วนะผมให้ฝ่ายเลขาเขาส่งไปแล้วนะครับก็หวังว่าหน่วยงานของรัฐเนี่ยก็จะดำเนินการต่อแต่ตอนนี้ผมเข้าใจจริงๆผมไม่อยากจะพูดเยอะเพราะมันเป็นอันนี้อาจจะเป็นข้อมูลลับแล้วโอเคนะครับอันไหนที่พูดได้คือเอาว่ามันตอนนี้มันมีมากกว่า43รายชื่อมันมีเยอะกว่านั้นเยอะนะครับแต่ว่าตัวผมเองเนี่ยก็คุยกับคุณทินไม่งั้นเดี๋ยวคนจะเข้าใจว่าผิดว่าผมมาบลัฟหรือเปล่าไม่ใช่นะเราไม่ได้มาเล่นเกมคูลหรืออะไรนะครับแต่ว่าผมกำลังบอกว่ามันมีชื่อที่มากกว่านั้นผมเองก็ยังไม่เห็นข้อมูลก้อนนี้แต่มันเยอะกว่านั้นแล้วอันนี้แหละผมไม่มั่นใจว่ามีคนไทยกี่คนหรือมีหรือไม่ซึ่งข้อมูลนี้เนี่ยนะครับเท่าที่ผมทราบหน่วยงานรัฐบางหน่วยน่าจะมีแล้วถัดมาเนี่ยมันก็จะมีเรื่องนักการเมืองตกลงมันมีนักการเมืองไทยเท้าเนี่ยไปเกี่ยวไหมก่อนหน้านี้เนี่ยก็อาจจะมีคนdiscredit ผมแต่ผมยืนยันอย่างนี้ว่าเอาว่าถ้าพูดว่าความสัมพันธ์ระหว่างแก๊งสแกมเมอร์กับนักการเมืองบางคนเนี่ยว่ามันมีความสัมพันธ์กันบางประการเนี่ยผมยืนยันว่ามีแล้วตอนนี้อาจจะเกิน7ชื่อแล้วบางส่วนเป็นอดีตนายกรัฐมนตรีอันนี้ยืนยันได้ผมไม่ได้บอกว่าเขาเป็นสแกมเมอร์นะแต่ผมเนี่ยกำลังบอกว่ามันมีความสัมพันธ์กันบางประการแล้วบางส่วนเป็นอดีตนายกรัฐมนตรีดังนั้นเนี่ยถ้าเราคุยกันมาถึงจุดนี้คุณทินก็ต้องเรียนตามตรงว่ามันมีคนไทยเนี่ยที่เกี่ยวข้องแน่ๆระดับไหนลึกแค่ไหนต้องไปว่ากันด้วยพยานหลักฐานซึ่งคนที่จะตอบเรื่องนี้ได้เนี่ยเราถึงต้องบอกว่าหน่วยงานของรัฐเนี่ยจะต้องเป็นคนทำเพราะมันต้องเอาเส้นทางการเงินเนี่ยมาดูแล้วอีกส่วนหนึ่งถ้าแฟร์นะครับที่ผมแฟร์แม้กระทั่งกับไทยเทานะแฟร์กับไทยเทาเนี่ยเพราะว่าพอเราพูดถึงนี่เฮ้ยไทยเทามันไม่ต่างอะไรกับสมัยก่อนไปเปิดประตูกรุงศรีให้ต่างชาติเข้ามาหรือเปล่าเนี่ยคือผมกำลังจะบอกว่าบางทีเขาอาจจะไม่ได้เห็นภาพใหญ่ขนาดนี้เขาอาจจะคิดว่าเฮ้ยก็อยู่ๆก็มีต่างชาติเอาเงินมาให้ก็แฮปปี้ต้องเลือกตั้งอยู่แล้วต้องใช้เงินอยู่แล้วไม่มีปัญหาแต่อาจจะไม่ได้มีถึงขนาดเจตจำนงจะมาทำลายประเทศเขาอาจจะไม่ได้คิดแบบนั้นแต่ณวันนี้ในฐานะที่เราเนี่ยมองเห็นภาพที่มันใหญ่ขึ้นผมเองก็ทำงานได้มีโอกาสได้ความรู้จากพี่ๆหลายคนที่ทำงานอยู่ในความมั่นคงเนี่ยก็ต้องพูดกันตรงๆว่าเรื่องนี้เราต้องมองให้มันใหญ่เราต้องมองให้มันกว้างว่าความหลากหลายของการยุทธหรืออาจจะเรียกว่าไฮบริดวอร์แฟร์หรือสงครามลูกผสมในเวลานี้มันไม่ใช่เรื่องที่เราจะละเลยได้แล้วเราจะไปมองเฉพาะในส่วนของการตอบโต้กันทางอาวุธเท่านั้นแต่มันต้องรวมไปถึงการรับมือและการเตรียมความพร้อมกับภัยอย่างอื่นปัญหาก็คือว่าสิ่งที่ผมกังวลก็คือว่าวันนี้ถ้าท่านนายกเอาจริงกับเรื่องการปราบปรามสแกมเมอร์เนี่ยคุณไม่ต้องห่วงในเรื่องของภัยคุกคามจากกัมพูชามากนักเพราะอะไรเหมือนกับที่พี่นิพัฒน์พูดสแกมเมอร์คือรายได้หลักของเขา 60% ของ GDP ของประเทศเขาเนี่ยมาจากตรงนี้แล้วผมเชื่อว่านี่คือตัวเลขขั้นต่ำขั้นสูงอาจจะมากกว่านี้อีกดังนั้นเนี่ยถ้าเราบอกว่าเฮ้ยอันเนี้ยมันคือตัวเลขหลักมันคือเศรษฐกิจหลักของเขาในการขับเคลื่อนเพื่อทำให้เขาสามารถทำไฮบริดวอร์แฟร์ทำเรื่องต่างๆกับเราได้เนี่ยผมคิดว่าการทำลายส่วนนี้จึงเป็นส่วนที่เป็นเป้าหมายสูงสุดผมกำลังบอกให้ทุกคนนะฮะว่าเราใช้ความคิดกับเรื่องนี้เราไม่ได้ใช้อารมณ์เอาข้อมูลมากางกันแล้วข้อมูลทั้งหมดมันไปแบบนี้
สิ่งที่ผมกำลังพูดเรื่องไฮบริดวอร์แฟร์เรื่องของสงครามลูกผสมผมไม่ได้คิดคนเดียวแม้กระทั่งพี่น้องหลายคนที่อยู่ในกระทรวงกลาโหมก็มีความกังวลในเรื่องแบบนี้เพียงแต่ว่าวันนี้เราต้องกล้าพูดว่าเรากำลังเจอแบบนี้แล้วเอาข้อมูลตรงนี้วางวิธีการในการรับมือให้ครบถ้วนไม่ใช่แค่มองแค่เฉพาะในเรื่องของการรับมือตามแนวชายแดนเท่านั้นผมย้ำอีกครั้งไม่อย่างนั้นเดี๋ยวจะมีคนเอาไปปั่นเฟกนิวผมไม่ได้ละเลยปัญหาตามแนวชายแดนโอเคผมคิดว่าปัญหาตามแนวชายแดนสำคัญเราต้องจ่ายเงินมากกว่านี้กับการติดตั้งเครื่องมือที่ทันสมัยอย่างที่สุดกล้อง CCTV ว่าไปแต่สแกมเมอร์คือสิ่งที่เราไม่สามารถละเลยได้อย่างเด็ดขาดผมไม่แน่ใจว่าท่านนิพัฒน์จะเสริมข้อมูลตรงนี้เพิ่มเติมหรือไม่แล้วก็แล้วอย่างที่ผมบอกก็คือรัฐบาลก็คงต้องเอาจริงในเรื่องของการปราบสแกมเมอร์อย่างที่ท่านพูดถูกต้องไหมครับว่าเราจะทำยังไงคือเรามีข้อมูลต้องประสานข้อมูลเอาข้อมูลมาแล้วก็ต้องจัดการอย่างจริงจังๆถูกต้องครับแต่เอาเป็นว่ามันต้องเขียนเป็นรูปธรรมออกมาเลยใช่ไหมว่าเราจะดำเนินการอย่างนี้เราจะดำเนินการยึดทรัพย์เราก็ตรวจสอบเส้นเงินอะไรอย่างเงี้ยครับมันต้องทำไงเอาเป็นว่าเรื่องนี้เนี่ยมันปรากฏอยู่ในสังคมไทยนะครับมานานแล้วก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ชายแดนไทยกับเขมรด้วยซ้ำไปนะครับถ้าไปเริ่มมาตั้งแต่ฝั่งตะวันตกถูกไหมครับที่ทางด้านพม่านะจะเวโกโกอะไรนะเมียวดีอะไรตรงนั้นน่ะมันไม่เริ่มมาจากตรงนั้นแล้วมันเริ่มมี question mark แล้วในสังคมไทยว่าเฮ้ยอะไรกันวะนะครับขอโทษที่ไม่ได้พูดคำนี้นะครับขอถอนไว้มันคืออะไรกันและการย้ายฐานเนี่ยที่เราพอจะติดตามข่าวได้ก็คือย้ายฐานไปที่ปอยเปตอะไรต่างๆเหล่านี้คนไทยเริ่มต่อภาพติดแล้วว่าอะไรยังไงและข้อมูลจากทุกฝ่ายเนี่ยนะครับที่ได้ตรวจสอบกันนะครับแล้วก็ได้ทำงานกันมาเนี่ยมันก็พอจะเห็นภาพแล้วว่ามันมีอยู่จริงปรากฏผู้เสียหายจริงในประเทศไทยเริ่มปรากฏตัวมาแล้วว่าใครอยู่ในประเทศไทยอันนี้คือภาพที่ผมไล่เรียงมาให้เห็นพอมาเกิดเหตุการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาปลายเดือนกุมภาที่ผ่านมาประมาณ6 เดือนมันเรื่องนี้มันยิ่งชัดใหญ่ใช่ไหมครับเพราะมีการเปิดเผยข้อมูลของบ่อนเอาตัวนี้ก่อนนะครับบ่อนคาสิโนที่ตลอดแนวชายแดนมาเนี่ยมันอยู่ที่ไหนยังไงตามช่องทางอะไรต่างๆใครรันบ่อนต่างๆเหล่านี้รายได้ส่งใครอะไรยังไงแล้วก็มีการเปิดเผยข้อมูลที่ถูกเปิดออกมาก็คือเรื่องสแกมที่ว่าเนี่ยนะครับตึก7 ชั้น 25 ชั้นอะไรต่างๆเหล่านี้มีคนไทยตกมาตายเนี่ยเรื่องเหล่านี้นะครับมันพอจะเห็นภาพได้แล้วก็เป็นความจริงมันคือภัยคุกคามครับที่ผสมผสานกันกับเรื่องของที่ชายแดนนะครับอันนี้ผมก็พอมีความรู้พอเท่านี้นะครับแต่ยอมรับว่ามันเป็นเรื่องหนักหนานะตรงนี้ตัวเลขที่ปรากฏความเสียหายที่ปรากฏเนี่ยมันฟ้องอยู่จริงๆตรงนี้ครับต้องเด็ดขาดครับตอนนี้ผมขอไปที่อีกประเด็นหนึ่งแล้วกันนะครับเป็นคลิปปะทะคารมกันระหว่างทหารไทยกับกัมพูชานะครับผู้ชมครับโดยเพจ Army Military Force นะฮะเป็นเพจที่โพสต์คลิปนี้นะซึ่งเป็นคลิปหลังจากที่ทหารไทยไปเจอทหารกัมพูชาเนี่ยกำลังทำอะไรฮะพยายามตัดรั้วลวดหนามครับในพื้นที่ของช่องงานม้ามีคลิปนะฮะไปดูครับกับโค้ยโน่ถอยไปถอยไปขึ้นมาเลยออกคางขอบอกให้หมดว่าจ่อปืนใส่กูนี่เหรอเข็มมวยตำรังเพลิงดักที่นี่เจตีจ่อปืนคือมันเต้าจ่อทำไมกูจ่อกูจ่อปืนใส่มึงเหรอบัดมาจ่อไปเติมเต้าจะเอาเพลิงดักที่นี่เจตีกับมึงเลยเฮ้ยตรงนี้กูเดินตลอดพูดมากฮะจังไปขึ้นดับเชือกบัดมือไปวัดยืนเคลียร์เหมือนฝ่ายใหญ่ดิใหญ่ช่วยเข้าไอ้ก็ไม่ไอ้ดะเราดีเด้อตลอดเมื่อมันเอาดักตอนมันเรือไปมันเรืออย่างนั้นก็มันเรือจอมีจอใหญ่กรงหน่อยอะไรจอมีหันร่มใจดีตัดเคลียร์คนตั้งแต่รู้ครับผู้กองโอ้ยมันบริยอมดื้อหรอครับใส่ว่าจ้าว่ามีประโยชน์นะครับโอ้ยมันกลางสุดแล้วครับนัดเทียมเลยตรงนั้นเอามีแสลกต่อทีเลยโคตรแรกครับกลางแล้วมันตีตะปูใส่แล้วมันเหลี่ยวก็มาขึ้นผมก็ต้องเอาขอนตีตะปูมันออกตีมือมันจังหน่อยอะไรกดมันดังเชื่อ
คลิปนี้ฮะท่านนิพัฒน์ครับมันมีน้ำหนักไหมเราสามารถที่จะเอามา เป็นน้ำหนักในการที่จะไปฟ้องเวทีโลกไหมฮะเพราะเขาเข้ามาตัดรวบน้ำของเราเรียนคุณทิมตรงๆนะครับในรายการตรงนี้หยุดพูดกันสักทีเรื่องที่จะต้องไปฟ้องชาวโลกคำนี้ใช้มานานแล้วก็ใช้พร่ำเพรื่อนะครับวันนี้ลงมือปฏิบัติแล้วนะครับท่านนายกได้แถลงแล้วนะครับแสดงท่าทีชัดเจนแล้วสังคมไทยได้บอกแล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันพร้อมหมดแล้วทั้งกฎหมายนะครับแล้วก็แผนผมอยากจะบอกขอระบายกันแล้วกันเชิญครับท่านครับนะครับไอ้คำว่าเรื่องที่จะต้องไปขอร้องให้ฝ่ายเขมรนะครับแสดงความจริงใจคำพูดนี้มันออกในแนวแพสซีฟหน่อยมั้งครับผมไม่ค่อยสบายใจกันแล้วกันนะครับมันเป็นหน้าที่ของเราที่จะต้องบอกให้เขาปฏิบัติตามและบังคับตามสิ่งที่เราเห็นว่าถูกต้องไม่ใช่คำว่าไปพร่ำบอกว่าเขมรจะต้องแสดงความจริงใจเขาไม่จริงใจไม่ใช่คำนี้มันอ่อนแอไปต้องเข้มแข็งเลิกใช้ได้แล้วเพราะว่าเวลามันพิสูจน์มาแล้วนะครับท่าทีดีๆเราก็มีให้กันนะครับแต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันผ่านมาเนี่ยต้มที่7แล้วถูกไหมครับและเหตุการณ์เนี่ยพี่น้องคนไทยที่อาจจะยังไม่ได้ติดตามข่าวตรงนี้ผมก็ย้อนไปนิดนึงเป็นเริ่มกันมา6 เดือนแล้วนะครับเนี่ยมีการยิงปะทะกันแล้วไม่ลืมนะครับต้องไม่ลืมว่าวันที่จรวด BM-21 มาตกที่หน้าร้านสะดวกซื้อที่ในปั๊มน้ำมัน9 ศพครับเหตุการณ์เหล่านี้มันพัฒนามาเรื่อยๆนะครับมาจนถึงโอเคมีการทอดสะพานทอดโอกาสให้ที่จะมีโอเคหยุดยิงกันนะมีท่าทีที่ดีต่อกันมีการประชุมกันและเมื่ออีกฝ่ายหนึ่งบิดพริ้วนะครับละเมิดตรงนี้ต้มที่7เนี่ยนะครับเสียขาไปตรงนี้เนี่ยวันนี้ผมเห็นว่านะครับพี่น้องคนไทยทั้งหมดนะครับท่าทีที่ผมยังย้ำอีกว่าความเป็นเอกภาพท่าทีของเราเนี่ยเข้มแข็งกร้าวนะครับที่จะทำอะไรได้แล้วเพราะฉะนั้นสิ่งที่นะครับที่จะต้องไปเรียกว่ารายงานคนโน้นคนนี้อะไรต่างๆโอเคถ้าทำไปตามแพทเทิร์นทำไปแต่ไม่หวังผลนะครับหวังผลไม่ได้อย่าไปนึกว่าเขาจะมาสนใจเรานะครับโอเคเขาก็รับไปอย่างนั้นนะครับประท้วงไปเท่าไหร่แล้วหนังสือแต่ต้องทำนะครับมันเป็นแพทเทิร์นการทำงานนะครับที่ทำไปแต่วันนี้เหลืออย่างเดียวครับคนที่อยู่หน้างานตรงนี้ท่านทำอะไรท่านก็ทำครับตามหน้าที่ของท่านและตัดลวดเขมรเมื่อกี้เนี่ยนะครับที่ให้ดูถามผมเนี่ยผมอยากจะบอกนะครับว่านี่คือความซื่อสัตย์ความรับผิดชอบที่ตรงต่อหน้าที่ของทหารที่อยู่ตลอดแนวชายแดนเขาทำถูกแล้วและเขาจะทำเช่นนี้ตลอดไปผมเชื่อว่าพี่น้องคนไทยเชียร์ให้เขาทำหน้าที่เช่นนี้นะครับจงทำต่อไปอย่าหยุดนะครับนี่คือหน้าที่และความรับผิดชอบที่ปฏิเสธและละเลยไม่ได้ครับตรงนี้ครับแต่ถ้าเขามีเสียงปืนดังยิงมาปุ๊บตอบโต้ทันทีความชอบธรรมพร้อมผมพูดอย่างนี้แล้วกันประมาณนี้ขอบคุณคุณทิมครับที่พูดตรงนี้นะครับมันเป็นหน้าที่และเป็นความรับผิดชอบครับที่ต้องทำตรงนี้เขาไม่ยอมเลยนะฮะเขาไปแล้วไม่ยอมแล้วนะฮะเนี่ยฐานไทยเนี่ยไล่ไปเลยนะฮะคุณโรมเวทีโลกอะไรท่านนิพัฒน์พูดแบบชัดเจนแหละจะฟ้องไปทำตามแพทเทิร์นทำไปนะฮะทำไปแต่สุดท้ายคือเฮ้ยมันต้องเข้มแข็งมีปัญหาซัดเต็มที่คุณมองไงประเด็นนี้เอาเรื่องการต่างประเทศนะครับยังไงมันก็ต้องทำถูกคือมันไม่มีใครมารู้นะมันไม่มีประเทศอื่นมารู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นเราต้องบอกถูกต้องเราต้องบอกผมอยากให้กลับไปจำความรู้สึกตอนที่วันที่กระทรวงการต่างประเทศไม่ทำอะไรแล้วเราคนไทยหลายๆคนก็บ่นกันว่าทำไมกระทรวงการต่างประเทศเงียบจังเลยเนี่ยผมก็คิดว่าเรามีบทเรียนนะครับแล้วก็ผมเชื่อว่าแนวทางการทำงานหลายๆอย่างเนี่ยเราเรียนรู้แล้วว่าต้องทำยังไงบ้างเนี่ยก็ไม่ควรพลาดในเรื่องเหล่านี้ครับแต่ในส่วนของความพร้อมในการรักษาพื้นที่อันนี้มันก็ต้องรักษาพื้นที่กันสูงสุดนะครับซึ่งผมคิดว่ามันก็มีได้ตั้งแต่เบาไปหาหนักนะครับในแง่ของเบาที่สุดเนี่ยไอ้ต้องเจรจาก็ต้องเจรจานะครับเพื่อรักษาความชอบธรรมแต่ขณะเดียวกันเนี่ยหากมันเกิดอะไรขึ้นการตอบโต้อย่างได้สัดส่วนก็เป็นเรื่องที่จำเป็นดังนั้นเนี่ยผมค่อนข้างมั่นใจนะครับว่าทางฝ่ายทหารเนี่ยนะครับไอ้เรื่องความพร้อมเนี่ยผมมั่นใจว่าคงพร้อม
นะครับเนื่องจากว่ามันก็เพิ่งผ่านศึกมาก่อนหน้านี้แต่ทีนี้เนี่ยสิ่งที่มันจะต้องมองต่อไปเนี่ยนะครับคือการเตรียมความพร้อมในเรื่องของประชาชนด้วยอย่างรอบที่ผ่านมาเนี่ยมันก็มีข้อวิจารณ์เยอะอย่างเช่นปั๊มน้ำมันที่ยังไม่ได้รับการเยียวยาดูแลอย่างเต็มที่เนี่ยไอ้แบบเนี้ยมันก็จะเกิดคำถามว่าพี่น้องประชาชนคนอื่นๆจะพร้อมไหมเพราะว่าอย่าลืมนะครับหากมันเกิดเหตุการณ์เกิดขึ้นเนี่ยประชาชนเนี่ยต้องอพยพหลักแสนคนซึ่งผมคิดว่าอันนี้คือสิ่งที่ท่านนายกต้องเคลียร์กับสมช.ว่าถ้าเกิดมันมีสถานการณ์ที่เลวร้ายสูงสุดเนี่ยแล้วกัมพูชามีการใช้อาวุธลูกยาวที่ยิงได้ไกลถึง130กิโลเมตรเนี่ยความเสียหายที่มันอาจจะเกิดขึ้นแล้วเราต้องไม่ลืมว่ากัมพูชาเขาไม่ได้มาสนใจนะครับว่ายิงโดนพลเรือนหรือไม่เนี่ยดังนั้นเนี่ยการเตรียมความพร้อมจึงต้องมีมิติทั้งทหารและพลเรือนรวมไปถึงการเยียวยาเพื่อให้เกิดความมั่นใจซึ่งช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยก็ต้องยอมรับว่ามันยังมีอุปสรรคยังมีจุดที่มันยังไม่เรียบร้อยมันก็อาจจะทำให้เกิดคำถามเหล่านี้ได้ดังนั้นเนี่ยถ้าจะรับมือกับความขัดแย้งตามแนวชายแดนเตรียมการเต็มที่สูงสุดและไปจนถึงสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุดที่อาจจะเกิดขึ้นอันนี้คือสิ่งที่ผมคิดว่าผมก็คาดหวังให้รัฐบาลเตรียมการในเรื่องนี้นอกเหนือจากการที่แสดงท่าทีนะครับอย่างแข็งกร้าวอย่างเต็มที่แล้วจริงๆผมคิดว่าการเตรียมความพร้อมเพื่อให้ประชาชนมั่นใจเนี่ยนะครับมันไม่ได้เป็นความลับในทางการทหารด้วยแต่ว่าลองคิดตามผมนะครับพี่นิพัฒน์ครับถ้ารัฐบาลประกาศออกมาเลยว่าถ้ามีสถานการณ์เลวร้ายเนี่ยจะเตรียมความพร้อมให้พี่น้องประชาชนมั่นใจอย่างไรเนี่ยด้านหนึ่งคือจิตวิทยาที่กลับไปทางฝ่ายกัมพูชาเหมือนกันนะว่าเอาจริงและพร้อมสำหรับทุกรูปแบบที่อาจจะเกิดขึ้นแต่พอมันไม่มีส่วนนี้เนี่ยผมก็เป็นห่วงนะครับว่าตกลงเนี่ยนะครับเราเนี่ยนะครับจะเตรียมความพร้อมระดับไหนโอเคนะครับอย่างนี้นะฮะคุณผู้ชมครับอย่างทุกท่านทราบดีนะฮะว่าจริงๆทางกัมพูชาก็ติดตามสื่อของไทยทุกๆช่องทางนะครับแล้วก็รายการเราก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งสื่อที่เขาติดตามเช่นเดียวกันคุณนิพัฒน์ครับที่เรามาพูดคุยทั้งหมดนี้ในมุมของทหารนะครับว่าเราพูดคุยทั้งหมดบางคนก็มีการคอมเมนต์เข้ามาว่าเฮ้ยจะไปเล่าทุกอย่างพูดทุกอย่างเขาติดตามอยู่เดี๋ยวเขาก็รู้หมดสิว่าเราเตรียมทำอะไรนู่นนี่นั่นท่านนิพัฒน์มองไงครับอย่างเช่นคุณฮุนเซนเพราะเขาเคยโขดรายการผมแล้วก็เอาไปแปลเป็นภาษากัมพูชาด้วยนะฮะเป็นเรื่องของการต่อสู้ในทุกมิตินะครับเราก็ดูเขาก็ดูเรานะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้ผมเชื่อว่าทั้งฝ่ายเราเองเนี่ยตั้งแต่เกิดสถานการณ์มานะครับตั้งแต่ปลายกุมภากันแล้วกันจนกระทั่งถึงขณะนี้นั่นนะผมก็เชื่อว่าเราได้ทำหน้าที่ทุกฝ่ายนะครับช่วงแรกอาจจะอืดหน่อยเครื่องร้อนช้านะครับอันนี้ก็ต้องพูดกันตรงๆแต่เมื่อเครื่องติดแล้วโอเคก็ไปได้เราก็ดูแลพี่น้องประชาชนของเรานะครับในระดับหนึ่งข้อมูลข่าวสารเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าเราทำได้ดีนะครับสื่อของทีมที่ทำอยู่ในขณะนี้ที่บอกกับความสบายใจและอีกหลายๆสื่อครับผมก็เชื่อว่าคนที่มาออกรายการเนี่ยก็รู้หน้าที่ดีว่าพูดอะไรแค่ไหนอย่างไรผมเชื่อว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้มีความพอดีอยู่นะครับพอเหมาะพอควรซึ่งจะดูเราก็ต้องถือโอกาสบอกไปด้วยเลยนะครับรู้ว่าเขาดูอยู่บอกด้วยนะครับว่าความจริงมันคืออะไรเพราะพี่น้องประชาชนกัมพูชาส่วนหนึ่งเนี่ยนะครับส่วนใหญ่ทั้งประเทศเลยเนี่ยแทบจะไม่รู้เรื่องเลยนะครับกับเรื่องเหล่านี้มันจะมีอยู่ตามตะเข็บชายแดนอยู่ส่วนหนึ่งแล้วก็คนที่เป็นผู้บริหารอยู่ในเมืองหลวงส่วนที่เหลือเนี่ยเขาไม่รับรู้อะไรที่อยู่ติดกับเวียดนามติดกับทางลาวข้างบนนั่นนะเขาไม่รู้เรื่องนะครับเนี่ยเพราะฉะนั้นถ้าดูก็ดีจะได้บอกไปเลยนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นความจริงต้องปรากฏถือโอกาสพูดไปเลยครับตามนี้แล้วคุณเซนดูอยู่โทษนะครับผมเข้าใจว่าท่านเคยเจอคุณฮุนเซนไหมเคยไปที่บ้านครับไปที่บ้านตอนที่สมัยเคยที่มีเหตุการณ์ตามแนวชายแดนกันอยู่นะครับเคยพูดกันตรงนี้ก็ที่บ้านท่านก็มีภาพอยู่ปรากฏอยู่หลายแห่งนะครับก็มีโทรทัศน์อยู่ท่านกับบ้านแกก็มีห้องปฏิบัติการนะครับเป็นห้องประชุมนั่งแบบนี้มีโต๊ะประชุมมีโทรทัศน์หลายๆจอผมก็เชื่อว่าดูรายการนี้อยู่เหมือนกันดูท่านอยู่ด้วยซ้ำครับถือโอกาสบอกเลยนะครับว่าที่เรากำลังเผชิญกันอยู่ในขณะนี้นั่นน่ะเราคิดว่า
จะต้องการให้มันยุติไหมนะครับถ้าถามผ่านไปในรายการตรงนี้เลยเนี่ยต้องการให้มันยุติไหมและอะไรคือสิ่งที่มันถูกต้องอะไรคือสิ่งที่มันไม่ถูกต้องทำไมถึงปล่อยให้เหตุการณ์เช่นนี้เกิดขึ้นตามแนวชายแดนมาตั้งหลักกันตรงที่26ตุลาที่ไปลงนามกันที่กัวลาลัมเปอร์ตกลงกันแล้วไม่ใช่เหรอแล้วทำไมล่ะไอ้4 ข้อนั้นนะทำไมถึงให้มาวางระเบิดอีกผมถามผ่านไปตรงนี้เอาคำถามตรงนี้ก่อนนะครับถ้าดูอยู่ก็คุยกันได้โทษด้วยความเคารพท่านนะครับคือท่านไปถึงที่บ้านโทษนะฮะด้วยความเคารพท่านไปทำภารกิจอะไรหรือเปล่าฮะมีครับในตำแหน่งของเจ้ากรมกิจการชายแดนทหารคนแรกเนี่ยนะครับของกองทัพไทยเนี่ยผมเดินทางไปหมดนะครับมีโอกาสได้พบกับผู้นำรอบประเทศแล้วตอนที่รบกันหนักเนี่ยปี54ครับที่รบกัน3 วัน5 วัน 5 คืนตรงนั้นนะพอหลังจากนั้นเนี่ยผมก็ได้รับอนุญาตนะครับแล้วก็ได้รับคำเชิญจากท่านฮุนเซนเองนะครับไปกับอดีตแม่ทัพภาคที่2นะครับท่านธวัชชัยสมุทรสาครก็ไปจนกระทั่งท่านก็บอกว่าให้เข้าไปที่บ้านนะครับเชิญไปที่บ้านแล้วไปพูดคุยกันวันนั้นเวลานั้นน่ะมันคือช่วงที่เปิดใจกันเลยนะครับตอนนั้นมีคดีเขาพระวิหารอยู่เปิดใจกันเลยแล้วก็เขาก็ยังบอกไปนะครับว่าทั้งหมดเนี้ยลองหาทางมาคุยกันดูซิเอาแม่ทัพมาคุยกันนี่คือการทำงานที่ไม่ปรากฏนะครับแต่ผมยังมีรูปถ่ายอยู่ทั้งหมดก็ยังถ่ายรูปแล้วก็พูดจากันอยู่คือท่าทีส่วนหนึ่งเนี่ยนะครับผมก็เห็นว่ามันก็มีจังหวะที่พูดกันรู้เรื่องนะครับพูดผ่านล่ามท่าทีดีนะครับแล้วแสดงความจริงใจต่อกันขีดเส้นใต้นะครับถามว่าไปคุยอะไรกันแกก็พูดนะครับท่านก็พูดกันแล้วกันผมให้เกียรตินะครับเพราะเขาเป็นประธานทั้งนั้นอยู่ก็ว่าเป็นว่าเรื่องชายแดนเนี่ยเรื่องปัญหาเขตแดนเนี่ยเรามาร่วมมือกันอย่างจริงจังได้ไหมมันก็นี่คือสิ่งที่ผมยังจำได้อยู่นะครับว่าเขาคิดอะไรยังไงและหลังจากนั้นเมื่อผมไม่ได้มีหน้าที่อะไรเกี่ยวข้องอะไรต่างๆเหล่านี้มันก็มาพัฒนามาถึงตรงนี้ครับซึ่งตอนนั้นเข้าใจว่าน่าจะยังไม่มีพวกแก๊งสแกมเมอร์ป่ะถ้าย้อนกลับไปปีสมัยนั้นยังมันตายไม่คาสิโนยังไม่มีแล้ว ใช่ไหมถัดอีกนิดนะครับผมเล่าต่อท่านฮุนเซนก็บอกว่าอีก 2-3 วันเดี๋ยวไปเจอกับฮุนมันเนตนะผมนี่แหละครับเป็นคนที่เข้าไปไปเจอฮุนมันเนตครับไปเจอที่อัลลองเวงนะครับเข้าไปโดยเฮลิคอปเตอร์ของท่านแม่ทัพนะครับเราไปคุยกับฮุนมันเนตก็ยังพูดกันอยู่อิชชูเรื่องของเขตแดนโอเคอันนั้นคืออดีตเนาะซึ่งมันก็ประวัติศาสตร์มันก็ผ่านมาแล้วนะครับแล้วก็อย่างที่ทราบกันว่าก่อนหน้านี้เราก็มีความกระทบกระทั่งกันมาตลอดแต่ครั้งนี้น่าจะหนักสุดนะฮะท่านใช่ไหมฮะครั้งเนี้ยครับเห็นว่าหนักคือยาวระยะมันทอดยาวครับทอดยาวที่สุดอย่างนี้นะคุณผู้ชมครับมันมีภาพหนึ่งที่ทางสื่อของกัมพูชามาบอกว่านี่คืออะไรนะน้ำตาจระเข้นะพูดอย่างนี้เลยนะสื่อกัมพูชาเนี่ยบอกว่าคนนี้คือน้ำตาจระเข้เป็นภาพนายกรัฐมนตรีของเราขณะที่ไปเยี่ยมทหารนะครับแต่ผมขออนุญาตเดี๋ยวจะมาดูนะครับว่านี่คือน้ำตาจระเข้หรือไม่อย่างไรแต่ผมขออนุญาตก่อนเลยนะครับขอขายของก่อนนะครับคุณโรมขอบคุณครับขอบคุณครับเราต้องรอดโทษทีฮะผมสลับกลิ่นเยอะไปนิดนึงขออนุญาตนะฮะขออนุญาตท่านครับครับขอบคุณครับทีมครับนี่ครับวันนี้คุยกันมานานนะฮะขอขอบคุณเม็ดอมซิงค์พลัสผลิตภัณฑ์ไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มานะครับมี3สูตรที่มีคุณประโยชน์จากวิตามินหลากหลายชนิดนะครับเม็ดอมซิงค์พลัสวิตามินซีและโคคิเทนกลิ่นองุ่นมะนาวเม็ดอมซิงค์พลัสลูทีนและบิลเบอรี่กลิ่นแบล็คเคอร์เรนต์เม็ดอมซิงค์พลัสเบต้ากลูแคนกลิ่นสตรอเบอรี่นะครับซิงค์มีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ของระบบภูมิคุ้มกันและกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระถ้าเจ็บคอไอหรืออยากเสริมภูมิคุ้มกันนะครับเลือกไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาหาซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อซุปเปอร์มาร์เก็ตและร้านขายยาทั่วประเทศไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาก้าวสู่60 ปีอย่างมั่นคงและยั่งยืนนะครับขอบคุณไมบาซินนะฮะที่อยู่เคียงข้างพวกเราชาวถกไม่เถียงนะครับเช่นเดียวกันกับอ้วยอันโอสถต้องขอบคุณมากๆเช่นเดียวกันจริงๆนะครับอยู่เคียงข้างเรานะครับนี่ครับอ้วยอันโอสถขออนุญาตท่านนะครับคุณรวมครับขออนุญาตนะครับครับนี่นะครับยาดมสมุนไพรตรามังกรทองสูตรดอกไม้หอมนะครับได้รับรางวัล Premium Herbal Products ผลิตภัณฑ์สมุนไพรคุณภาพปี 2568 จากกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกครับบรรเทาการวิงเวียนศีรษะหอมเย็นชื่นใจจากอ้วยอันโอสถนะฮะขอบคุณมากๆครับที่อยู่เคียงข้างเราเช่นเดียวกันนะครับ
ต่อกันที่เครื่องใช้ไฟฟ้าฮะเครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดเล็กครับที่ตอบโจทย์ทุกการใช้งานหุงข้าวหุงแบบ 3D อัจฉริยะครับยกระดับความอร่อยทุกจานเลยนะครับหม้อหุงข้าว 3D Pro 5.6 ลิตรนะครับอุ่นร้อนรอบทิศนะฮะอร่อยเหมือนหุงใหม่ตลอดทั้งวันครับฝาอัจฉริยะลดไอน้ำหยดข้าวไม่แฉะทุกครั้งที่เปิดนะฮะขอบคุณมากๆครับ Seagull Electric นะฮะขอบคุณมากๆครับต่อกันที่กรดไหลย้อนนะฮะต้องวันเกิดยาบรรเทาอาการแสบร้อนกลางอกอาหารไม่ย่อยเนื่องจากกรดไหลย้อนนะครับวันเกิดฮะกรดไหลย้อนถ้าท่านมีกรดไหลย้อนต้องวันเกิดครับยาบรรเทาอาการแสบร้อนกลางอกอาหารไม่ย่อยเนื่องจากกรดไหลย้อนครับขอบคุณมากๆครับต่อกันเลยนะฮะ Compact Brake ครับก้าวล้ำไปอีกขั้นกับนวัตกรรมความปลอดภัยล่าสุดนะฮะ Compact Primo Gen 2 นะครับสูตรผ้าเบรกเกรดพรีเมียมครับมาพร้อมกับเทคโนโลยีใหม่ Zero Water Absorption Technology นะครับที่เพียบพร้อมด้วยมาตรฐานความปลอดภัยระดับโลกครับพร้อมแล้วที่จะทำให้ทุกเส้นทางอยู่ในคอนโทรลของคุณจะจำหน่ายแล้ววันนี้ที่ร้านอะไหล่ยนต์นะร้านอะไหล่ต่างๆชั้นนำทั่วประเทศเลยนะครับและ Compact Premium Service Center ครับ Compact Primo Gen 2 All in Control ขอบคุณมากๆครับอันนี้เดี๋ยวก่อนคุณรวมยังไม่เคยได้ท่านนิพัฒน์ไม่ได้แน่นอนเพราะท่านนิพัฒน์เพิ่งมารายการครั้งแรกเพราะฉะนั้นท่านทุกอย่างที่ท่านนิพัฒน์ได้ไปก็จะเป็นของที่ท่านยังไม่เคยได้และผมอยากจะแนะนำอันนี้นะครับนี่ให้คุณรวมมารายการหลายรอบแล้วแต่อันนี้คุณรวมยังไม่เคยได้ขอบคุณครับในรายการเนี่ยไม่เคยได้ขอบคุณครับขออนุญาตท่านนะครับทุกอย่างไม่เกิน 3,000 บาทครับท่านสสขอบคุณครับขอบคุณครับอันนี้ไม่ได้ต้องการจะสื่ออะไรใช่ไหมฮะว่าเราแบบคุยกันนานจนท้องอืดอะไรอย่างนี้ยาธาตุน้ำขาว49 บาทฝาสีฟ้าตราหารคู่นะครับมาตรฐานสากลหาซื้อง่ายตามร้านขายยาแผนปัจจุบันทั่วไปครับราคาเพียง49 บาทเข้าถึงง่ายครับจาก HK Pharmaceutical นะครับ49 บาทฝาสีฟ้ายาธาตุน้ำขาวตราหารคู่ครับฝาสีฟ้า49 บาทครับนี่ฮะขอบคุณมากๆครับนี่นะครับมาตรฐานสากลจริงๆเลยครับวันนี้ต่อกันที่นวัตกรรมใหม่กันเลยครับ BrainTech Tri-Screen ครับจอเสริมสุดล้ำที่สามารถทำงานพร้อมกันได้ถึง4หน้าจอในเวลาเดียวกันครับด้วยความคมชัดระดับ Full HD และการเชื่อมต่อที่ง่ายสุดๆครับเพียงเสียบสาย USB Type C ก็พร้อมใช้งานทันทีและน้ำหนักเบานะครับพกพาสะดวกกดเข้าไปที่หน้า Facebook Zero Digital อย่าพลาดนะฮะตอนสั่งซื้อใส่โค้ด Let's Play AI Let's Play AI รับส่วนลดทันที 2,000 บาทเลยนะครับขอบคุณมากๆครับผมมีอีกเรื่องหนึ่งอยากจะถามคุณโรมครับคุณเอ่ยถึงชื่อลียงพัฒน์ครับถูกต้องไหมฮะวันนี้เองฮะสื่อของกัมพูชาคุณผู้ชมครับสื่อของกัมพูชาพนมเป็นโพสต์ได้รายงานข่าวลียงพัฒน์เป็นนักธุรกิจใช่ไหมเขาออกมาปฏิเสธอย่างหนักแน่นว่าข่าวเกี่ยวกับเขาเป็นข่าวปลอมที่ทำลายชื่อเสียงคุณคิดเห็นอย่างไรแต่ก่อนที่จะมาฟังคำตอบผมขอไปต่ออีกนิดเดียวคุณผู้ชมทุกท่านอันนี้น่าสนใจนะเพราะลียงพัฒน์เขาปฏิเสธเลยนะเขาปฏิเสธบอกเฮ้ยผมไม่เกี่ยวเรื่องที่ผมถูกกล่าวหาไม่เกี่ยวคุณทำลายชื่อเสียงของผมขออนุญาตท่านครับครับขอบคุณครับอันนี้เพิ่มพลังท่านได้นะครับขอบคุณครับนี่ฮะวันเดย์วิตามินนะฮะวิตามินชนิดดื่มครับที่รวมครบ13วิตามินที่ร่างกายต้องการใน1วันครับช่วยให้สมองปลอดโปร่งตาใสพร้อมลุยงานได้เต็มที่ครับอร่อยสดชื่นมีให้เลือก2รสนะครับเกรปฟรุตและพิงค์เลมอนเนดครับวิตามินตกต้องเติม One Day Vitamins หาซื้อได้ที่ 7-Eleven ทุกสาขานะครับขอบคุณมากครับ One Day Vitamins นะฮะต่อกันนะฮะผมอ่านข่าวนิดนึงแล้วสั้นๆแล้วกันขออนุญาตท่านนิพัฒน์นะฮะพนมเป็นโพสต์รายงานข่าวนายลียงพัฒน์ซึ่งเป็นสมาชิกวุฒิสภาและนักธุรกิจชาวกัมพูชาเจ้าของบริษัทนะฮะออกมาปฏิเสธอย่างหนักแน่นบอกว่าข่าวที่เกี่ยวข้องกับเขาเป็นข่าวปลอมที่ทำลายชื่อเสียงพร้อมชี้ว่าการตรวจค้นบ้านและสำนักงาน3แห่งของเขาในกรุงเทพและจังหวัดตราดเมื่อวันที่9พฤศจิกายนที่ผ่านมาไม่พบหลักฐานผิดกฎหมายใดๆและไม่ได้เกี่ยวข้องกับอาชญากรรมไซเบอร์เขากล่าวหาว่าข่าวไทยเนี่ยรายงานเกินจริงจาก3จุดเป็น36จุดและอ้างว่าทรัพย์สินที่ถูกอายัดไม่เคยมีชื่อของเขาเลยแม้แต่บาทเดียวพร้อมตำหนิสื่อไทยว่าขาดจรรยาบรรณในการนำเสนอข่าวที่บิดเบือนแล้วผมรายงานข่าวท่านนี่บิดเบือนไหมฮะไม่บิดเบือนใช่ไหมเพราะท่านพูดอย่างนี้นะตามนี้นะเขาบอกว่าสร้างความเสียหายต่อชื่อเสียงและธุรกิจของตนโดยย้ำว่าทำธุรกิจคาสิโนอย่างถูกกฎหมายมากว่า20 ปีและเชื่อมั่นว่าความจริงจะพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของเขาในที่สุด
อันนี้ให้ความเป็นธรรมกับคุณลียงพัฒน์นะฮะตามนี้เลยนะครับ คุณลุงคิดยังไงครับ ผมเอาอย่างนี้ก่อนนะครับ เรามาเข้าใจปัญหาอาชญากรรมสมมติยกตัวอย่างยาเสพติดเนี่ยยาเสพติดเนี่ยมันก็ต้องมีการซุกซ่อนแอบใช่ไหมฮะขนกันไปใส่รถดัดแปลงกันบ้างขนตามป่าเขาก็ต้องมีแอบไม่ให้เจ้าหน้าที่ตำรวจรู้นั่นคือสิ่งที่เราเห็นว่าปัญหาอาชญากรรมในลักษณะแบบนี้หรืออีกหลายๆปัญหาอาชญากรรมเนี่ยเขาจะมีการหลบซ่อนแต่ถามว่าในกัมพูชาเนี่ยนะครับสแกมเมอร์เนี่ยเขาตั้งฐานกันใหญ่โตมโหฬารนะครับตึกต่างๆเนี่ยนะครับคือเต็มไปหมดฮะถ้าเราไปดูวิดีโอแม้กระทั่งสื่อไทยที่ไปสัมภาษณ์คนกัมพูชาเขาก็รู้ฮะว่าจุดไหนบ้างคือสแกมเมอร์จุดไหนบ้างเป็นจุดที่เป็นฐานของพวกแก๊งอาชญากรรมที่ใช้การหลอกลวงทางออนไลน์แบบนี้รู้กันหมดฮะนี่คือประการที่1ประการที่2ก็คือว่าในกัมพูชาเนี่ยนะครับปกติแล้วนะครับหลายคนก็จะเป็นผู้เขาเรียกว่าเป็นผู้ยิ่งใหญ่ในแต่ละพื้นที่อย่างลียงพัฒน์เนี่ยเขาก็จะยิ่งใหญ่ในเกาะกงซึ่งเวลาที่จะมีใครไปลงทุนอะไรต่างๆเนี่ยไม่ผ่านลียงพัฒน์นี่เป็นไปไม่ได้ฮะดังนั้นเนี่ยต่ำที่สุดคือคุณรู้เห็นและยอมให้มีสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นแน่นอนแล้วจากข้อมูลหลักฐานเนี่ยนะครับก็มีธุรกิจบางส่วนแน่ๆของลียงพัฒน์ที่เชื่อมโยงกับแก๊งสแกมเมอร์หรือแก๊งคอลเซ็นเตอร์ดังนั้นเนี่ยนะครับเรามาถึงจุดนี้เนี่ยต้องเรียนตามตรงว่าข้อมูลของทางฝั่งไทยเนี่ยนะครับที่มีการตรวจสอบลียงพัฒน์แล้วในที่สุดก็นำไปสู่การเชื่อมโยงกับแก๊งสแกมเมอร์เนี่ยยืนยันตามนั้นจริงๆจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมถึงมีการยึดอายัดทรัพย์ผมเนี่ยเสียดายอยู่อย่างหนึ่งว่าอะไรฮะข้อมูลเนี่ยนะครับที่ผมได้รับมาจากแหล่งข่าวที่เขาไม่ประสงค์ออกนามเนี่ยเขาบอกว่าจริงๆทรัพย์สินของลียงพัฒน์เนี่ยควรจะมีมากกว่านี้ด้วยซ้ำในประเทศไทยอาจจะสูงถึงไม่น้อยต้องบอกไม่น้อยกว่า 4,000 ล้านด้วยซ้ำแต่เพราะกระบวนการสืบสวนสอบสวนของเราเนี่ยที่มันใช้เวลาเนิ่นนานเนี่ยวันนี้ก็เลยยังยึดอายัดได้ไม่เท่าไหร่ น้อยกว่าที่เขาเคยมีจริงๆเขามีเยอะกว่านี้ฮะอย่างไรก็ตามผมก็ยังมีความหวังนะครับว่าถึงแม้ในเวลานี้จะยึดอายัดได้ไม่มากเนี่ยก็อาจจะยังมีการขยายผลแล้วมากไปอีกนะครับซึ่งก็คงต้องให้กำลังใจกับหน่วยงานรัฐในการดำเนินการเรื่องนี้อย่างจริงจังนะครับคุณผู้ชมครับเมื่อประมาณช่วง 4 โมงเย็นที่ผ่านมาชาวเน็ตกัมพูชาลงคลิประบุว่ากองทัพกำลังเคลื่อนย้ายรถถังไปแนวหน้าอีกครั้งท่านนิพัฒน์ฮะอันนี้ประเด็นสำคัญมีคลิปนะฮะแล้วก็ชาวกัมพูชาในจังหวัดกัมปงสปือถ่ายคลิปลงโซเชียลระบุว่าทหารเรากลับสู่แนวหน้าอีกครั้งนี่ฮะเขาอ้างนี่ภาพนี้ฮะเขาอ้างว่าเนี่ยกองทัพกำลังเคลื่อนย้ายรถถังไปแนวหน้าอีกครั้งนี่คือจากกัมพูชานะฮะเป็นคลิปจากชาวเน็ตของกัมพูชาเนี่ยฮะอันนี้คือเรายังไม่ยืนยันนะครับเราไม่ยืนยันว่ามันเป็นคลิปล่าสุดคลิปใหม่คลิปเก่าอะไรด้วยเหตุผลไม่ยืนยันนะฮะแต่ว่าเนื่องจากสถานการณ์ทุ่นระเบิดมันระเบิดแล้วการพยายามสร้างสถานการณ์เบี่ยงเบนเนี่ยอันนี้ในนี้เป็นอีกคลิปหนึ่งนี่นะฮะแต่ทาง Army Military Force Page เขายืนยันมาว่าคือของจริงอันนี้ฮะเท่ากับว่ามันกำลังเคลื่อนย้ายเพื่อเตรียมอะไรฮะท่านถ้าเป็นจริงนะโอเคเรื่องแบบนี้นะครับไม่มีอะไรใหม่เลยนะครับทุกอย่างเก่านะครับไม่มีอะไรใหม่ทุกอย่างไม่มีอะไรใหม่นะครับทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเราเผชิญกันมาหมดแล้วนะครับเรื่องภาพต่างๆเหล่านี้ก็ต้องยอมรับนะครับว่าทางฝ่ายกัมพูชาเองเขาก็มีคนที่จะทำงานในเรื่อง I.O. กลับมาเรื่องนี้อีกแล้ว I.O. ถูกไหมครับผลิตข่าวตรงนี้ขึ้นมา Information Operation ปฏิบัติการข่าวสารนะครับที่จะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเกิดความสับสนนะครับเข้าใจผิดอะไรต่างๆเหล่านี้เพราะฉะนั้นเนี่ยภาพต่างๆเหล่านี้ผมว่าคนไทยเองนะครับก็คุ้นชินอยู่พอสมควรแล้วก็มันขึ้นอยู่กับว่าเขาจะบรรยายมาว่ายังไงไอ้รถคันนี้จะไปไหนนะไปซื้อกับข้าวหรือเปล่านะครับอันนี้เนี่ยก็เอามาโชว์กันได้นะครับไอ้ที่นั่งรถกันไปเนี่ยมันมีทำได้หลายอย่างหรือจะเอารถไปซ่อมก็ไม่รู้นะครับเอารถไปล้างหรือเปล่าอะไรอยู่มานานแล้วเอานะครับที่ผมพูดเนี่ยไม่ได้มาหยามกันนะครับไม่ได้มาเหยียดมาหยามกันแต่ขอให้เรารู้ว่าเราเนี่ยกำลังอยู่ในโลกข
ของโซเชียลมีเดีย โอเค นะครับที่อะไรเข้ามาเนี่ยใช้วิจารณญาณเอาหน่อย โอเคครับ อย่างนี้ฮะท่านฮะในมุมที่ท่านเป็นทหารและเป็นอดีตเจ้ากรมกิจการชายแดนทหารและเป็นอดีตปลัดกระทรวงกลาโหมเอาแบบตรงๆไปตรงมาเลยนะครับยอมรับว่าภาคการทำงานของรัฐบาลชุดที่แล้วนะคุณรวมแล้วก็ไปพูดกันเกี่ยวกับเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างรัฐบาลกับทหารมันดูเหมือนกระท่อนกระแท่นนะครับแล้วก็มีคลิปจนมีคลิปออกมาแล้วมีการแบบนะจากคุณเซนแล้วมันกลายเป็นว่ามันคนตั้งข้อสังเกตว่าความตึงเครียดระหว่างรัฐบาลชุดที่แล้วกับทหารเนี่ยไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่แต่พอมารัฐบาลชุดนี้ในมุมของท่านคิดว่าความสัมพันธ์กับทหารเป็นยังไงครับรัฐบาลโดยคุณอนุทินชาญวิรากูลเรียนคุณทิมก่อนเลยนะครับต้องรีบออกตัวก่อนที่ผมนั่งคุยมาในรายการตลอดเนี่ยเดี๋ยวจะนึกว่าผมยังรับราชการอยู่นะครับเป็นอดีตนะครับผมใช้คำว่าแล้วก็ไม่ได้มีตำแหน่งหน้าที่อะไรแล้วทั้งหมดเนี่ยนะครับไม่ได้เป็นที่ปรึกษาอะไรกับใครทั้งสิ้นเป็นประชาชนคนธรรมดาคนหนึ่งนะครับทหารเขาก็ชอบรอบล้อกันว่าเป็นลุงเป็นลุงคนหนึ่งนะครับที่ติดตามสถานการณ์แล้วก็พอมีแบ็กกราวด์อยู่บ้างก็เลยมาคุยได้เป็นความจริงครับคือมันมีรอยต่อกันอยู่นะครับในช่วงเมื่อเกิดเหตุการณ์ในช่วงโอเคนะครับที่ต่อเนื่องกันมาตั้งแต่กุมภาที่ผ่านมาเนี่ยทั้งหมดเนี่ยคือการที่จะนับหนึ่งเนี่ยตรงนั้นน่ะมันมีอะไรที่ยักกันอยู่มันจะเริ่มตรงไหนผมซึ่งวันนั้นนะครับก็เป็นที่ปรึกษานะครับของรองนายกภูมิธรรมอยู่ในวันนั้นแต่ไม่มีใครมาปรึกษาอะไรผมนะครับทั้งหมดเนี่ยเป็นที่ปรึกษามาตลอดไม่เคยมีใครปรึกษาผมเลยเป็นที่ปรึกษาไม่เคยมีใครปรึกษาแต่ผมพอเข้าใจว่าโอเคกว่าสมช.จะเรียกประชุมได้เนี่ยโอ้โหใจจะขาดมันคือการนับหนึ่งไงครับแต่ไม่นับหนึ่งสักทีครับตรงนั้นน่ะตรงนี้ช้าไปนิดหนึ่งนะครับซึ่งที่จริงเนี่ยมันจะต้องทันควันนะครับแล้วผมบอกตรงๆนะครับว่าประชุมกลางคืนก็ได้นะครับอย่าไม่ต้องรอ8 โมงเช้านะครับ3 ทุ่มก็ประชุมได้มันช้าไปโอเคนะครับโอเคมีรอยต่ออยู่แต่ตรงนี้เนี่ยมันโอเคเครื่องมันพอติดแล้วนะครับตอนนี้นะตอนนี้ยุคนี้โอเคดีกว่าความสัมพันธ์ดีขึ้นแล้วผู้นำก็ชัดเจนโอเคนะครับโอเคคุณลมคิดเห็นกับประเด็นนี้เรื่องรอยต่อฐานมันทำให้เราเสียโอกาสมันทำให้เราช้าหรือทำให้เราเพลียพล้ำไปไหมคือต้องถามว่ารัฐบาลที่แล้วนี่ทำงานกับหน่วยงานรัฐต่างๆเนี่ยมีหน่วยงานไหนไม่มีรอยต่อบ้างนะมันก็มีรอยต่อทั้งหมดแหละครับจะเอากฤษฎีกาไปฮะก็มีประเด็นใช่ไหมครับคือเราต้องยอมรับว่านโยบายหลายๆอย่างของรัฐบาลที่แล้วเนี่ยไม่สามารถที่จะนำเสนอได้อย่างเป็นรูปธรรมต่อพี่น้องประชาชนจริงๆโอเคนโยบายเรือธงอะไรอย่างดิจิตอลวอลเล็ตก็มีปัญหาก็ต้องยอมรับมันมีปัญหาแทบจะทุกหน่วยงานโอเคอันนี้คือเราต้องยอมรับความจริงนะครับว่ามันมีรอยต่อทั้งหมดซึ่งผมคิดว่าส่วนหนึ่งนะครับส่วนหนึ่งเราต้องยอมรับว่ารัฐบาลที่แล้วเนี่ยประชาชนเนี่ยนะครับขาดความเชื่อมั่นแล้วการที่ขาดความเชื่อมั่นเนี่ยนะครับมันทำให้ความไว้วางใจหลายๆอย่างเนี่ยมันส่งผลกระทบครับอย่างเรื่องคลิปเสียงเนี่ยอันนี้ต้องยอมรับนะครับว่าผมไม่ได้บอกว่าผมเห็นด้วยกับการไปอัดคลิปเสียงของฮุนเซนนะครับการอัดคลิปเสียงแบบนั้นเนี่ยพูดกันตรงไปตรงมาก็คือประเทศอื่นๆเวลาเขามองเนี่ยเขาก็ไม่ไว้ใจฮะต่อไปนี้คุยกับสมเด็จฮุนเซนเนี่ยมันจะถูกอัดคลิปหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่นอกเหนือจากนั้นเราก็ต้องยอมรับว่าในเนื้อหาสาระการพูดคุยเนี่ยมันก็สร้างความไม่ไว้วางใจจริงๆให้กับพี่น้องประชาชนแล้วมันก็ทำให้เกิดบรรยากาศว่าการบริหารประเทศเนี่ยมันก็เลยเป็นไปด้วยยากยังไม่นับว่ามันก็มีข้อวิพากษ์วิจารณ์ว่าก็ส่วนหนึ่งคือรัฐบาลที่แล้วมีพระอาทิตย์หลายดวงมันก็ไม่รู้ต้องฟังใครอันนี้ไม่รู้พี่นิพัฒน์จะช่วยให้ความเห็นได้ไหมนะครับแต่ว่าก็พูดกันตรงๆว่ามันมีปัญหาเรื่องนี้ดังนั้นเนี่ยด้วยองค์ประกอบหลายๆอย่างเนี่ยมันจึงไม่ใช่เรื่องที่แปลกที่ในระดับหน่วยงานความมั่นคงเนี่ยจะมีช่องว่างกับรัฐบาลนะครับแล้วผมคิดว่าด้วยความล่าช้าอีกนะครับคือความไม่ไว้วางใจต่อกันเนี่ยมันไม่ใช่แค่ฝ่ายเดียวนะมันมีกันทุกฝ่ายผมว่ารัฐบาลก็ไม่ได้ไว้ใจฝ่ายความมั่นคงมันก็ยิ่งไปกันใหญ่นะครับมันก็เลยทำให้การแก้ปัญหาเนี่ยนะครับในช่วงเวลาดังกล่าวเนี่ยผมคิดว่ามันมีช่องว่างเต็มไปหมดโอเคครับคุณผู้ชมครับอีกประเด็นหนึ่งผมอยากให้คุณผู้ชมดูภาพนี้นิดนึงนะท่านนิพัฒน์มีประสบการณ์มากน้อยแค่ไหนกับการเป็นทหารแล้วก็เคยลงพื้นที่ทำงานในกัมพูชาขนาดไหนนะฮะเดี๋ยวไปดูภาพกันนิดนึงครับพอดีเรามีภาพนี้นะครับภาพย้อนกลับไป
ย้อนกลับไปในอดีตใช่ไหมนี่ฮะ เราไปเจอมาครับท่านฮะอันนี้หลายภาพเลยป่ะมีหลายภาพนะคุณผู้ชมครับ ตอนนั้นท่านนี่ท่านไหนฮะท่านที่นั่งอยู่ป่ะฮะใส่แว่นใช่ไหมฮะโอ้ในกล่าวครับในกรอบสี่เหลี่ยมข้างบนมุมขวานั่นนะครับคือผมนะครับเป็นผู้บังคับหมวดปืนเล็กที่ภูมิใจที่สุดนะครับอยู่ที่ตอนนั้นน่ะเป็นช่วงที่เข้าตีนะครับที่ถ้ำน้ำที่อำเภอคลองหาดนะครับซึ่งเป็นที่ตั้งของเขมรแดงทั้งหมดครับแล้วก็ไอ้รูปที่เห็นยืนอยู่ในขณะนี้ก็คือการรับมือกับเขมรประชาชนเขมรนับหมื่นนะครับที่เข้ามาแล้วเราคือคนที่ชุบชีวิตให้เขานี่คือภาพที่ยืนยันเลยว่าเรายืนยันเราเคยครับเราเนี่ยแหละครับคือคนที่ชุบชีวิตให้กับพี่น้องเขมรนับแสนตลอดแนวชายแดนนะครับเฉพาะที่ผมอยู่ตรงนี้คือที่บ้านคลองไก่เถื่อนตรงนี้วันนั้นพอตั้งหลักได้หลังจากที่มันนอนตายเกลื่อนนะครับแล้วผมยกย่องอีกคนหนึ่งนะครับที่ยืนตรงนั้นคือท่านพลเอกอุดมเดชศรีตบุตรอ๋อเหรอฮะเพื่อนรักผมนี่ท่านพลเอกอุดมเดชศรีตบุตรครับใช่ครับอยู่อีกกองร้อยหนึ่งนะครับแต่ก็ถูกส่งมาช่วยพื้นที่ของผมทั้งหมดเนี่ยนี่คือมันคือเพื่อนมนุษย์นะครับที่ถูกรังแกมามนุษยธรรมเลยนะมนุษยธรรมครับที่เราได้รับคำสั่งให้ดูแลไว้แล้วก็มีชาวต่างชาติคนหนึ่งนะครับที่เข้ามาช่วยเราตรงนี้ซึ่งประวัติศาสตร์40 ปีตรงนี้เนี่ยมีเป็นเรื่องที่หลายคนที่จะตามไม่ทันคือหมายความว่าโกรธคนละยุคกันนะครับผมขอบอกผ่านรายการคุณทีมไปว่าถ้าถามว่าเรามีเยื่อใยต่อกันไหมเนี่ยผมดูพี่น้องกัมพูชาที่ดูรายการนี้อยู่ผมฝากบอกไปด้วย40 ปีที่แล้วพี่น้องเขมรนับแสนนะครับหลายแสนคนหนีการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ขีดเส้นใต้หนีการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์เข้ามาในไทยตลอดแนวชายแดนนะครับตั้งแต่อุบลลงไปถึงจังหวัดตราดนู่นน่ะทั้งหมดเนี่ยรัฐบาลไทยคนไทยคือคนที่ให้โอกาสให้ชีวิตกับพวกท่านเราดูแลอยู่เกือบ20 ปีนะครับกว่าจะส่งกลับไปบางแคมป์เนี่ยก็ประมาณแค่ 7-8 ปีอย่างเช่นเขาอีด่างเป็นต้นภาพที่เห็นในขณะนี้คือรัฐบาลไทยให้อพยพจากที่นอนตายที่เขาอีด่างนะครับที่ผมรับผิดชอบอยู่ทั้งหมดเนี่ยเอารถมารับเพื่อเอาไปใส่ที่เขาอีด่างซึ่งมีองค์กรต่างชาติเข้ามาดูแลตรงนี้อธิบายสั้นๆเท่านี้ครับประสบการณ์เนี่ยนะครับเอาแค่นี้พอนะครับเป็นทหารไม่ต้องพูดมากว่าทำอะไรยังไงเผชิญหน้ามาทั้งหมดนะครับแม้กระทั่งเขมรแดงที่ขอเข้ามาผูกมิตรด้วยนะครับมาขออาหารกินขอในเรื่องของโอเคพูดแค่นี้พอโอเคเอาอย่างนี้ครับสื่อสารไปที่พ่อแม่พี่น้องชาวกัมพูชาครับเพราะผมย้ำเสมอนะคุณโรมท่านนิพัฒน์ว่าเราไม่มีความขัดแย้งระหว่างประชาชนกันเองนะฮะถูกต้องครับเรามีปัญหากับรัฐของคุณหมายถึงว่าผู้บริหารของรัฐของคุณนะฮะที่เขากำลังสร้างนะเงื่อนไขต่างๆให้พวกคุณอยู่กันอย่างเงี้ยและนี่คือครั้งหนึ่งที่เราเคยช่วยคุณด้วยมนุษยธรรมมันมีประวัติศาสตร์อดีตมันถูกจารึกเอาไว้อยู่แล้วมันแก้ไม่ได้เพราะฉะนั้นน้องๆที่เกิดในยุคหลังที่ไม่ทันบางคนเข้าใจว่านี่คือประเทศไทยนี่คือประเทศของเขาซึ่งมันคือประเทศไทยเป็นต้นอันนี้เราไม่โทษเด็กๆบางทีเด็กๆก็จะไม่ทราบโดนใส่ข้อมูลที่อาจจะไม่ถูกต้องเพราะฉะนั้นเราสื่อสารตรงนี้ไปท่านนิพัฒน์พูดแบบชัดเจนเมื่อสักครู่นี้ผมก็ขอบคุณท่านในการที่จะอธิบายให้ท่านทราบและอีกภาพหนึ่งผมขออนุญาตไปต่อเลยนะครับอีกภาพหนึ่งฮะสั้นๆนิดเดียวครับการทำงานเพราะมีท่านบอกนะครับว่าเคยเจอหรือเปล่านี่ฮะท่านเคยไปครับเผื่อหลายคนไม่เชื่อทีมงานก็เลยจัดให้นะฮะว่าตกลงท่านเคยไปหรือเปล่าซึ่งทีมงานนะฮะน้องทีมงานคนนี้คือเขารอผมขานชื่อแต่ผมจะไม่ขานผมจะไม่ขานผมจะตะโกนชื่อฮะน้องมะเหมี่ยวเรานะฮะหาภาพนี้มาได้ท่านขอบคุณครับนี่คือท่านทั้งที่คือในมุมของทหารการไปในมุมทหารนี่ฮะท่านดูเอาละกันนะครับถ้าไล่มาจากจอนะครับทางขวามือท่านหุนเซนนะครับแล้วถัดไปก็คือไปแล้วภาพไปแล้วล่ามนะครับล่ามที่แปลภาษาตลอดซึ่งเป็นล่ามเป็น official แล้วก็ที่ถัดไปก็เป็นโอเคนี่นะครับภาพมันไปเร็วนิดนึงนี่ก็คือการประชุมนะครับที่ไม่เป็นทางการที่เกิดขึ้นมาตลอดเพราะฉะนั้นไอ้ GBC RBC ทั้งหมดเนี่ยผมคือเลขาการประชุมมานะครับแล้วก็อยากจะบอกผ่านรายการนี้ไปนะครับไอ้ที่ประชุมกันไป
แล้วก็มีเอกสารไปลงนามกันนะครับ ก็โอเคในบรรยากาศที่ดีๆ ที่พูดกันรู้เรื่องมันก็ไม่มีอะไรที่จะต้องไปกังวลนะครับ แต่พอจะบอกได้ว่าถ้ามันมีเหตุการณ์จริงๆแล้วเนี่ยเอกสารที่ว่าเนี่ยไม่มีความหมายอะไรไม่มีประโยชน์ครับแล้วที่ผมกล้าพูดตรงนี้ก็เพราะว่าเมื่อมาลงนามในเอกสารเมื่อ26 ตุลาที่ผ่านมากันแล้วเนี่ยท่านไม่ทำตามนะครับท่านละเมิดตรงนี้นี่คือประเด็นครับนี่คือประเด็นเพราะฉะนั้นถ้าละเมิดอีกรวมอีกนิดเดียวนะครับเดี๋ยวแป๊บเดียวขอโทษพี่ลมด้วยนะครับแล้วถัดมานะครับแล้วก็มีที่ใส่ชุดชาวฟรีนั่นคือแม่ทัพนะครับถ้าผมจำไม่ผิดชื่อเจียมมอนที่เผชิญหน้ากับเราอยู่นะครับและถัดมานะก็คือตอนนั้นเป็นรองเจ้ากรมแผนที่ทหารนะครับเพื่อนรุ่นเดียวกับผมพลตรีนพดลโชติศิริหลังก็มาเป็นเจ้ากรมนะครับแล้วที่เหลือก็ถัดมาผมแล้วก็ที่นั่นสุดก็คือท่านอดีตแม่ทัพ2นะครับพลโทธวัชชัยสมุนสาครวันนั้นบรรยากาศพูดคุยกันสร้างสรรค์นะครับคือพยายามหาทางกันว่าโอเคไอ้ประชุมก็ประชุมไปแต่มาคุยกันแบบนี้นี่คือวิธีการทำงานนะครับมันเป็นหน้าที่ด้วยครับมันเป็นหน้าที่ขอบคุณมากเลยนะครับคุณโรมเราคงต้องติดตามกันต่อว่าตกลงสแกมเมอร์รัฐบาลจะเอาจริงเอาจังในมิติไหนคงต้องดำเนินการคู่ขนานกันนะครับทั้งชายแดนแล้วก็สแกมเมอร์แต่ว่าทิ้งสแกมเมอร์ไม่ได้เข้าใจครับนั่นคือสิ่งที่ทางฝ่ายกัมพูชาอยากให้เราทิ้งมากที่สุดฮะเราไม่ทิ้งฮะเราต้องไม่ทิ้งครับคุณผู้ชมครับเอาละฮะยังไงเมียครบถ้วนนะครบถ้วนนะฮะขอบคุณนะครับแต่ผมยังขออีกประเด็นเดียวสั้นๆนิดเดียวนะฮะไปที่ Shopee ตอนนี้นะฮะ Lazada ก็ได้ครับ TikTok ก็ได้ครับ Facebook ก็ได้พิมพ์คำว่าชนแฮนด์ครีมครับชนครีมทามือก็ได้ CHOL นะครับเพราะนี่คือครีมทามือสูตรน้ำมันหอมระเหยครับน้ำมันหอมระเหยแท้ครับมือพังซ่อมได้ซ่อมแซมฟื้นฟูลดริ้วรอยนะครับมีสารสกัดต่างๆที่มาจากธรรมชาติทั้งนั้นนี่คือสินค้าของผมที่เราขายในห้างสรรพสินค้าศูนย์การค้าไม่ว่าจะเป็นไอคอนสยามเซ็นทรัลเวิลด์นะเอ็มโคเทียรวมถึงKing Power แล้วก็แซมพารากอนด้วยนะครับคือเราขายมาหลายปีชาวต่างชาติเป็นลูกค้าเราส่วนใหญ่เพราะว่านักท่องเที่ยวเยอะถูกต้องไหมครับแต่ตอนนี้ผมอยากให้คนไทยได้ลองใช้ดูนี่เป็นตัวเปิดใจเพราะเราขายน้ำมันหอมระเหยแท้เพื่อการบำบัดอยู่แล้วนะครับแต่เปิดใจเพราะนี่เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีน้ำมันหอมระเหยแท้อยู่ในนี้ทาปุ๊บเนี่ยผมบอกได้เลยนะทั้งกลิ่นนะฮะรวมถึงความนุ่มของมือนะฮะลองดูว่าลองใช้ดูนะครับเปิดใจนิดนึงครับพิมพ์เข้ามานะฮะคุณรวมด้วยนะให้ผมพิมพ์เข้าไปด้วยใช่ไหม ตอนนี้ไลฟ์กันอยู่ด้วยนะใน Shopee ชนโรแมนติกนะฮะตอนนะฮะวันนี้ขอบคุณท่านนิพัฒน์ทองเล็กมากๆเลยนะครับที่ให้เกียรติกับรายการนะครับท่านครับผมแทรกนิดได้ไหมก่อนจะจบรายการขอบคุณทิมนะครับที่เมื่อกี้พูดประโยคทองที่ผมลืมไปว่าพี่น้องประชาชนชาวกัมพูชาไม่ใช่คู่ขัดแย้งนะครับเรายังเป็นมิตรเป็นไมตรีกันอยู่นะครับหากแต่ว่าปมประเด็นปัญหาที่ขนาดต้องใช้อาวุธกันขนาดนี้อยู่ที่ตัวผู้นำครับสิ่งต่างๆเหล่านี้เราต้องแยกแยะกันนิดหนึ่งว่าพี่น้องที่อยู่ตามแนวชายแดนแม้แต่ของไทยกับของกัมพูชาเราไม่ใช่ศัตรูกันนะครับตรงนี้มองเป็นแบบนี้ขอบคุณที่เอ่ยประโยคนี้ขึ้นมาออกมาแล้วครับขอบคุณมากนะครับท่านครับขอบคุณครับขอบคุณนะครับท่านรองครับขอบคุณครับทั้งหมดนี้คือถกไม่เถียงครับเห็นป่ะผมถามว่ามีอะไรเพิ่มเติมไหมทีมงานของผมว่าไม่มีละพอผมจะปิดรายการบอกเดี๋ยวก่อนมีอีก1คลิปอยากให้ผู้ชมได้เห็นแล้วเดี๋ยวมีโหวตด้วยมาดูนะฮะ1คลิปนั้นคืออะไรไปครับต่อไปเอาได้ใช้ตัวที่เป็นสายที่เหลือแล้วก็ตัวที่เป็นเนี่ยราคาดีดำครับใช้ใหม่ใช้เห็นมีเส้นไก่อยู่บนนั้นถ้าพูดภาษาบ้านๆก็คือ 4-5 คนที่บาดเจ็บเนี่ยต้องไม่เจ็บฟรีถูกไหมคะคนที่เจ็บกว่าคือพวกผมนะขอบคุณนะครับผมไม่ได้เป็นคนพูดนะฮะน้ำตาจระเข้แต่สื่อกัมพูชาเป็นคนพูดครับใช่ไหมโบเอาละสุดท้ายเราต้องเป็นหนึ่งเดียวกันนะครับกับปัญหาชายแดนไทยกัมพูชาและที่สำคัญเราต้องเป็นหนึ่งเดียวกันในการปราบสแกมเมอร์นี่คือปัญหาใหญ่ของประเทศคุณผู้ชมโหวตกันเข้ามานะครับผมขอไปดูโหวตนะฮะผลโหวตถ้าเราถามท่านว่าคุณคิดว่ากัมพูชาป่วนชายแดนหวังกลบข่าวสแกมเมอร์ใช่หรือไม่ 82% ใช่ไม่ใช่คือ 10% ไม่แน่ใจคือ 8% ขอบคุณสำหรับทุกการโหว
วตกันเข้ามานะครับ 8,000 กว่าโหวตขอบคุณมากๆครับขอบคุณท่านนิพัฒน์ทองเล็กอีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณครับคุณโรมครับขอบคุณครับเจอกันครับลาไปก่อนครับถกไม่ทิ้งครับสวัสดีครับหากคุณไม่อยากพลาดถกไม่เถียงตอนเด็ดๆและไม่อยากพลาดเทคนิคความรู้แนวทางในการต่อสู้กับปัญหาที่สักวันหนึ่งอาจจะเกิดขึ้นกับคุณก็ได้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งช่องเทโรดิจิทัลนะครับเป็นกำลังใจให้กับถกไม่เถียงด้วยครับมีคุณผู้ชมถามเข้ามามากมายนะครับว่าถกไม่เถียงมีวิธีการร้องทุกข์อย่างไรเรามีขั้นตอนง่ายๆดังต่อไปนี้ครับเริ่มต้นจากสแกน QR Code นี้เลยครับจากนั้นนะครับท่านก็เข้าสู่หน้า Inbox ของรายการถกไม่เถียงเพียงท่านกดคำว่าเริ่มต้นระบบอัตโนมัติจะส่งลิงก์ที่ทีมถกไม่เถียงสร้างขึ้นมาให้แก่ท่านนะครับรับรองว่าเป็นลิงก์ที่ปลอดภัยกดเข้าไปได้เลยครับเมื่อเข้าไปถึงหน้านี้นี่นะฮะแค่นี้นะครับท่านก็พิมพ์เรื่องราวร้องทุกข์มาได้เลยนะครับแต่ผมมีทริค3ข้อสำหรับการร้องทุกข์เข้ามาในรายการถกไม่เถียงนะครับ 1. เขียนเรื่องราวร้องทุกข์ของท่านให้ละเอียดชัดเจนและสรุปโดยง่ายที่สุดนะครับข้อที่ 2 เขียนชื่อเบอร์โทรของท่านให้ครบถ้วนสมบูรณ์ที่สุดและข้อที่ 3 ถ้าท่านมีภาพคลิปวิดีโอกล้องวงจรปิดหรือหลักฐานต่างๆนะครับส่งเข้ามาที่อินบ็อกซ์ของเราได้เลยครับเพียงเท่านี้นะครับเรื่องราวร้องทุกข์ของท่านก็จะเข้าสู่ระบบหลังบ้านของถกไม่เถียงอย่างแน่นอนนะครับอย่าลืมนะครับเดือดร้อนไร้ที่พึ่งนึกถึงถกไม่เถียง